ดีครับพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับผมชาวเป็ดครับผมใช่วันนี้เราจะมา Reaction Mr. Q มังงะสั่งตายครับ EP ที่3 4 5 3 ตอนรวดเลยยาวๆแบบจุใจเหมือนจะไม่ค่อยพร้อมนะครับเนี่ยมีคนหนึ่งแบบว่าไหวหรือเปล่านายเมื่อคืนทำงานหนักครับ มาตอนนี้จริงๆก็นะชีวิตจริงก็น่าจะไปถึง EP 6 แล้วใช่ไหมกำลังเข้มข้นเลยเดี๋ยวเราจะรีบทำเรีแอคชั่นตามไม่ทันช่วงนี้ก็ถือว่ากระแสดูดีนะแล้วก็ตอนนี้มีเขาเรียกอะไรตัวแทนพวกเราไปท่องในโลก Twitter แล้วเรียบร้อยเป็นดักกี้เดอะดักเก็ตไอตัวนี้แม่งดักกี้ชอบอย่าให้รู้ตัวนี้น่ารักเล้าชอบชื่อตัวนี้เล้าเลยกูไปอ่านตลอดเอ้ามึงอ่านอย่างเดียวเหรอมึงไม่พิมพ์ด้วยเหรอโอ้โหสร้างบทเองมั้งก็เป็นดักกี้พิมพ์นั่นแหละดักกี้พิมพ์อยากคุยกับแม่ถึงเหมือนกันลองเดาดูว่าเป็นใครลองเดากันดูอาจจะเป็นนิกพิมพ์เองไม่ใช่กูหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เป็นดักกี้ความลับเอาว่าเป็นดักกี้นั่นแหละครับเป็ดแสบมาโอเคมาเริ่มลุยกันดีกว่าให้พูดพร่ำทำเพลงเริ่มเลยตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแม้ว่าพ่อมึงจะตายหาไปแล้วนะแต่นี่มันยังอยู่ไหมมึงต้องใช้แทนพ่อป่ะวะผมว่าเคคือมิสเตอร์คิวครับฆาตกรกำลังสื่อสารและกำลังทิ้งคำใบ้ไว้ในที่เกิดเหตุจากที่คนทั่วไปไม่มีทางเห็นแน่นอนผมคิดว่าเหยื่อรายต่อไปน่าจะเป็นทนายความเปลี่ยนจากให้เป็นข่าวครับถ้าดูจากเหยื่อ2 คดีแรกข้อสันนิษฐานว่าจะถูกคุณต้องอยู่ในสายตาผม24 ชั่วโมงจนกว่าจะหาตัวทนายคนนั้นเจอยังไม่กินแล้วแต่เช้าเลยนี่มาซีนแรกก็เล้าเลยอะไรกระเพาะคุณย่อยเป็นแต่บะหมี่ถ้วยอ่ะเป็นนารูโตะกูคิดไม่ถึงเลยเนี่ยไม่เป็นนารูโตะจริงด้วยตี 2ไม่ใช่เวลากินแล้วอ่ะชีวิตตำรวจนะเราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่แน่อีก5 เดือนข้างหน้าผมอาจจะต้องไปวิ่งจับคนร้ายก็ได้ถ้าผมไม่กินตุนไว้ตอนนี้ผมจะเอาแรงที่ไหนไปวิ่งครับเตรียมตัวให้พร้อมสถานการณ์ฉุกเฉินไม่เหมือนคุณนะบอกกูไปนะว่ากันให้กูไปวิ่งครับจะตื่นตอนไหนก็ตื่นจะนอนตอนไหนก็นอนแล้วจะมาแซวของทำไมครับเราหรือจะอย่าให้มีคำที่3ทะเลาะไอ้นี่ก่อนเลยคำที่3ไม่ควรที่คุณทำไมเลอะหมดเลยเห็นไหมอ๋อขอโทษนะครับพอดีผมลืมมาใส่กุญแจมืออยู่ครับอันนี้มันตั้งใจแล้วจะเล่นงี้ชาเดียวกูรู้สึกว่าแม่งเป็นการกวนที่โคตรธรรมชาติเลยมึงก็ไปสลับมือแดกยังไงมันตีนไหมเนี่ยไม่คุณตีนครับก็เลยมันโผล่ไงเอาตีนครับพวกฉากว่าแต่ว่าตีนี่ถนัดซ้ายนะดิวถนัดขวาเขาลองคิดดูถ้ามึงจะกินบะหมี่ถ้วยโทรศัพท์อยู่ไงตีเล่นโทรศัพท์อยู่
ถ้ากูจะกินบะหมี่ถ้วยอย่างเงี้ยกูจะลองคิดดูว่า สิ่งที่มือที่กูสมมติกูถนัดขวานะกูก็จะถือข้างซ้าย แล้วก็หยิบช้อนข้างขวากินแล้วสมมติกูกินฮอทดอกอะกูก็จะใช้มือข้างขวาในการหยิบฮอทดอกแล้วก็กิน มันก็เลยอาจจะเป็นแบบปึ๊บไง แต่มึงก็ทำนะ โอเค ตอนนี้ บางทีก็ไม่ใช่ครับ แล้วนี่ร้านนี้ใช่ไหมไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่ครับหมวดคนนั้นก็ไม่ใช่ไปหาต่อนี่รถเทจัด รอดครับผู้ทนายหายไป เหมือนรถซิ่งนะไม่เหมือนรถตำรวจนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมแวะไปดูเองสารวัตรผมปวดฉี่ครับฮะพูดอะไรนะ ผมบอกว่าผมปวดฉี่นะครับปวดอะไรตอนนี้วะเนี่ย คนปวดมันห้ามกันไม่ได้เนาะมึงก็เข้าใจหน่อยสารวัตร นี่รถโคตรแอค ล้อมันอย่างซิ่งอะ นำด้านด้วย เทาด้าน อันนี้เท่าด้านเหรอ เทาละ เท่าด้าน เขาเรียกเทาเมทัลลิก ควันบุหรี่ ขอบคุณครับ ใช่ป่าวะ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ฮัลลิวะ กูก็ไม่รู้ไง สัตว์เอ้ยไม่ก็ ผม เสีย แค่ไปฉี่ต้องล็อกกุญแจมือด้วยครับไปก็รีบไป เอ้ยสไตล์ไอดอลนี่ เฮ้ย โอ้โห ทรงวาด คืออะไรนะ ทรงวาดไง สองว่าไงที่มึงพูดอ่ะ เสื้อยีนอะ ไปเลยไปเวลามาก เหมือนปะกูให้9 เต็ม 10อะความเหมือน เฮ้ย โคตรล้อวันนี้ อ้าวนี่ถ้าสารวัตรรู้ว่ารีบอ่ะไม่ไขกุญแจมือให้ผมก่อนนะครับ เราจัดไอ้เหี้ยหนาวแม่ง งั้นปะไม่ดีหรอสารวัตรจะบ้าปะเนี่ยใครมันจะไปฉี่ได้ทั้งที่มีกุญแจมือติดอยู่อ่ะคือจะไม่ฉี่ใช่ปะงั้นไม่ฉี่ก็ไปครับเฮ้ย ฉีดใส่สารวัตรแม่ง หลายรอบแล้ว สารวัตรเหี้ย โคตรล้อ ทำหน้าทำตางั้นทำไมวะ นี่สารวัตรแล้วถ้าเกิดว่าผมถ่ายหนักขึ้นมา ต้องทำยังไงฮะ คิดเลย ตอนนั้นไม่คิดแล้วกันฉี่ไป สารวัตรแม่งคิดอะไรพิเรนชัวร์เลยวะ เฝ้าชัวร์ เออ นี่ถ้าคุณคิดจะปั่นหัวผมอะคุณเจอผมแน่ นี่ถ้าผมจะทำแบบนั้นจริงๆผมไม่เสียเวลากับคุณหรอก จริงกูแค่รถกระจกมาก็โดนด่าแล้วไอ้เหี้ย เจอจริงๆรอในรถก็ได้นะฮะ นี่มึงกวนตีน ถ้าเราช้าจนมีคนตายเพิ่ม
ผมจะโทษคุณเอ้าแล้วจะให้ผมทำยังไงอะปีนอ่ะ ไอ้เฮียตัวมึงสูง เกิดมาเนี่ยไอ้เฮียมึงเอื้อมมาถึงรั้วเลย มันไม่ต้องโดดด้วยซ้โยงสัตว์ตัวสัตว์ปีนรั้ว เราเปิดประตูกันยังวะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ อ่า มันไม่ เรา ง่าย เปิดประตูกันยังวะ ที่ ผม โย ยัง ง ไม่ ความ ได้ ได้ เลย คิดว่าผมโอเคมากเหรอที่การ์ตูนที่ผมวาดไม่ต้องเป็นใบสั่งฆ่าคนแบบเนี้ยเรื่องเนี้ยคุณต้องรู้ดีที่สุด ไม่ใช่ผม บอกต่อ เราจะดูในแอปว่าดีลอย่างหนึ่งไงมันไม่ต้องแบบแบ่งพาร์ท รวมมาเลย ยาวเลยทั้งตอน ประตูไม่ได้หรอกอย่าจับเลยทีสัวหิวนะไฟกับแอร์เปิดทิ้งไว้ตลอด คนปกติที่ไหน เปิดทิ้งไว้ตอนนอนก็ไม่แน่หรอกคนรวยใช้เงินซื้อความสบายให้ตัวเองอยู่แล้วแค่ค่าไฟ เขาไม่สนหรอกเขาอาจจะถูกพาตัวไประหว่างกินข้าว เลขาติดต่อไม่ได้ตั้งแต่วันศุกร์เท่ากับว่า เขาหายตัวไปแล้ว3 วันเงียบทนายโศกอยู่บ้านหลังใหญ่คนเดียว การหายตัวไปถึง3 วันเลยไม่มีใครหรือญาติที่ไหนเอะใจเลยสักคนเฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าฆาตกรไม่ได้แค่จัดแจงท่าทางให้เหมือนในการ์ตูนนะเรามองข้ามเรื่องสำคัญไป ถึงสถานที่จริงกับสถานที่ในการ์ตูนจะไม่ใช่สถานที่เดียวกันก็จริง แต่มันเหมือนกัน อย่างเช่น คดีแรกสถานที่จริงก็คือโรงงานล้างในเนคอสสถานที่จริงก็คือโรงงานล้างเหมือนกัน คดีที่2สถานที่ในการ์ตูนเนคอสก็คือทุ่งนาเนคอสตอนที่14เป็นเรื่องราวของทนายความชื่อดังเข้าใจละแล้วตอนที่14เหยื่อถูกฆ่าที่ไหนในโค้ดตอนที่14คดีฆาตกรรมเกิดที่โกดังท่าเรือนก
เช็คพิกัดโกดังท่าเรือที่ใกล้บ้านทนายคงกิจเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมจะไปตรวจโกดังแรกเอง ส่วนอีก2โกดังที่เหลือเนาะให้ตำรวจท้องที่ไปตรวจ 3 วันแล้วนะไอ้เหี้ยทันเหรอ สามแล้ว ก็ครบเวลา ว่าเสร็จแล้ว เยนโดฝ่าเลย ตำรวจยังไง สายผ่านตลอดว่า อ๋ออ๋อ ไม่เขาเป็นตำรวจมันเขาเปิดไฟบ่ออยู่เลย ฝ่าหมดไม่สน จะเจอปะวะ ช่วยดูมาแล้ว กูก็ดูมาแล้วไอ้เหี้ย มึงจะพูดทำไมว่าเจอวะ เพิ่มความสงสัยไง อ๋อ ตั้งคำถาม เอนเตอร์เทนคนดูครับ ดูหลับลงไว้ ในนี้มันจะเซ็นเซอร์บอกว่าถึง ไม่ โอเคยังไม่เคยเห็นเลย แล้วก็โหดนิดนึงอะ ได้เห็นเป็นรูปแบบที่มันเป็นตามรูปแต่ยังไม่เคยเห็นแบบซีน จริงๆพี่ชิคเขาแบบมีเล็บอยู่อีกว่าน่าจะ2 เรื่องมั้งแต่แค่ว่าแบบบอกไม่ได้ เพราะว่าถ้าบอกแล้วเดี๋ยวจะเดาตอนจบได้ไปนิดนึง ไออย่างโกดังล้างเนี่ยทำให้กูนึกถึงเดนโนตฉากสุดท้าย อ๋อเสื้อก็คงใช่แหละ ที่นัดเจอกันระหว่างแบบเมียกับไร ก็คงใช่แหละ เสื้อเลยนอน อุ้ยมึงสปอยด้วยเสื้อเลยมึงจะโหดเกินไปแล้วไอ้เหี้ย จริงๆอ่ะคิดว่าเสื้อน่ามีนัยยะอยู่แหละที่เขาเลือกมา คือกูไม่รู้ว่าเขาเลือกหรือไอ้ดิวเลือกเลยถ้าดิวเลือกก็โหดจัด ลองดูไปหลายๆตอน แต่ว่าเสื้อแต่ดูเอานะชิคเขาชอบเลย ไหวปะวะ คือเสื้อมีคนมาถามอยู่ว่าแบบเห็นบางเสื้อบางตัวเหมือนเสื้อดิวเลยอะไรอย่างนี้แค่จะบอกว่าบางกองเขาก็ฟิตติ้งปกติแล้วแหละแต่แค่ว่ามันบังเอิญว่าเสื้อที่เขามาฟิตติ้งให้เหมือนเสื้อที่ดิวมีจริง น่าจะตายมาไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงแล้ว ๆก็ เลือดจะไม่แห้งสนิท ถือว่านักวาดในชีวิตจริงเหมือนกันนะ แต่ตัวเริ่มแข็งแล้ว ก็เป็นไปได้ เห็นอยู่ฮันเตอร์ ฆาตกรก็ตอบไปได้ไม่นาน ใช่แต่กองเขาฟิตติ้งมา ไปให้หมอนั่นนะครับ โกจัดเรียนตำรวจไอ้เหี้ย โกจริงเนี่ย เดินโกเลยสัส ไม่เขาไม่ได้ทำเขาอยู่กับผมตลอด ยังสงสัยอยู่ไหมว่านีโอเป็นคนท เก็บทรงที่ถังไว้อยู่ ำกำลังสังเกตอยู่ฮะ ยังไม่รู้ กินน้ำสักหน่อย ค่อยๆกินก็ได้หรือจะก็สั่ง นั่ง น้ กินอะไรอยู่ ผมแค่
อยากกลับบ้านไปอาบน้ำครับใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปส่งกันเองขอโทษเรื่องอะไร เรื่องที่ผมพูดที่บ้านทนายคมกิจแต่มันก็อาจจะจริงแบบนั้นนะครับผมว่าลูกพวกนั้นคิดวิธีปลูกเชื่อมแบบนั้นลงมาล้างทุ่งนาเพราะว่าผมเป็นคนว่าเฮ้ยใจเย็น อันนี้ซีนที่เมื่อหลังออกมาว่ามันมีตัวเงินทองอยู่ข้างล่าง มันอ้วกหลบแล้วกลัวขึ้นมากัด เกินใจเย็นหายใจเข้าลึกตั้งสติแคร์ตั้งสติฟังนะคุณไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้นนะ ได้ปะ ไอ้ฆาตกรมันเป็นคนที่เอางานคุณไปใช้ไม่ใช่คุณ ได้ และเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่ความผิดคุณแต่ถ้าคุณรู้สึกผิดมากคุณอยากจะรับผิดชอบมาร่วมมือกับผมร่วมมือหมายถึงต่อจากเนี้ยคุณไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยต่อไปคุณกำลังจะเป็นที่ปรึกษาพิเศษทีมสืบคดีในของตอนนี้มันก็มีแต่คุณคนเดียวแหละที่รู้ว่าฆาตกรมันคิดอะไรถ้าคุณอยากจะให้ความรู้สึกติดคุณหายไปก็ร่วมมือกับผมจับมันให้ได้ คุณเรียกผมไปพักเถอะเดี๋ยวมีอะไรผมโทรหา จะนอนหลับไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่ารีบขึ้นไปพักมันก็นอนไม่หลับอยู่ดีอะเจออย่างงี้ใครจะไปนอนหลับวะการ์ตูนที่แม่งว่าต้องเป็นใบสั่งฆ่าคนอย่างนั้นอะเป็นกูก็นอนไม่หลับกูพูดตรงๆจริงๆและนี่ก็ชอบไปว่าเขาไอ้เหี้ยเอ้ยมึงก็รู้ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกเรื่องร้ายๆอ่ะไอ้เหี้ยแต่มันห้ามกันไม่ได้ไงฆาตกรมันโรคจิตไปแล้วอ่ะ ทำไมมึงเซียนอย่างไรวะไอ้เหี้ย อินเหี้ยพัดก็ต้องพูดดีๆหน่อยเหี้ยมัวแต่ว่าอยู่ มึง คน อ่านเม้นอะไรมาเนี่ย กูไม่ได้อ่านแต่คือกูเข้าใจเลยความรู้สึกเคอ่ะไอ้เหี้ยคือแม่งเครียดจนแม่งไม่ไหวแม่งต้องไปอ้วกลงทะเลมึงคิดดูดิแล้วนี่ออกมาไหนกันเนี่ยกูบอกแล้วแม่งไม่พักหรอกพักไปมันก็นอนไม่หลับ เฮ้ยโอ้โหเจอ อ้าว ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้เนี่ย ละตา เหี้ยโป๊ะบ้าปะเนี่ย ละตา ไอ้เหี้ยฉากนี้กูไม่เห็นนะเนี่ยตอนดูอ่ะ โอ้ยนั่งดูอยู่ด้วยกัน ไม่กูเห็นตอนที่แบบอยู่นี่แล้ว อ๋อ แต่คือไม่เห็นฉากว่าแบบออรู้ที่ผ่านมาก็คือตีอ่ะ เหม่อเปล่า มาแล้วลูก หันจาก สติหลุด2 วิ นั่งอยู่ด้วยกัน ค เล รับ ย ขอโทษที่มาช้านะครับพอดีมีเรื่องนิดหน่อยครับแล้วเงินเดือนป้าครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมรีบโอนเข้าธนาคารให้นะครับข
ขอโทษนะครับที่เดี๋ยวนี้ใจช้า ไม่เป็นไรหรอกลูกป้าเข้าใจงั้นเดี๋ยวป้ากลับบ้านก่อนนะ มีอะไรก็โทรหาป้าได้ตลอดเลย ขอบคุณนะครับ แล้วสารวัตรมาเห็นนะ เกือบมองแย่แล้วกูนึกว่าออกมาทำตัวแย่อีกแม่งมองดีเลยมาคุยกับป้า ตัวก็สูงแอบๆหน่อยก็ได้ ยืนซะ เรื่องนี้มีพูดตัวละครแม่ดูป่ะ แม่คิวหรือว่าไม่มีแต่พ่อ มี คือจะเป็นซีนที่เห็น อาจจะไม่เห็นแต่พูดถึง พ่อครับผมขอโทษนะครับที่ไม่ได้มาหลายวันนะครับพอดียุ่งๆครับ พ่อเป็นไงบ้างครับนอนหลับสบายไหมครับงั้นเดี๋ยวผมเช็ดตัวให้นะชื่อรูปบัตรประชาชนในดิววะเนี่ยไอ้เหี้ย เจ้า กลัวใช่ด้วย เฮ้ยนี่บอกกี่ทีเนี่ยว่าอย่าพูดพลาดเข้ามา เฮีย อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย เคคิวปิดคือมิสเตอร์คิวเหรอ รูปตอนเด็ก แล้วชีวิตจริงเขาเป็นยังไงอะ เท่าไหร่วะมองไม่เห็น 180 บาท 20 ตังค์ ท้อแทนเลยวะ ปกครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมรีบส่งต้นฉบับตอนใหม่ให้นะครับ ที่เคยบอกว่าเคเขาวาดแววตาตัวละครได้เศร้าที่สุดอะตัวจริงเขาเศร้ากว่าในการ์ตูน100 เท่าแน่นอน ซีนในตีมันดูแบบสดใสเหลือเกิน ไปได้ละ ตัดซีนดูเศร้า เดี๋ยว น้องมีคำถามหนึงเขาเกี่ยวอะไรกับฆาตกรที่ฆ่าพวกนี้ไหมอะ ไอ้เนยของเทคิวปิดนี่เราก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกัน จริงปะ เราชอบเรื่องนี้มากเลย ถ้าเราจะบอกว่าเทคิวปิดอะ
คือคนเดียวที่เขียนในคอร์สจะเชื่อป่ะคือแพลจะบอกว่าพี่เคคือมิสเตอร์คิวแล้วเนาะ หัวหน้าครับว่าไงสายข่าวรายงานว่าตอนนี้ในคอร์สฆ่าเหยื่อที่3นะครับเหยื่อคือทนายคมกิจนพรัตน์กุลครับฮะทนายคมกิจอ่ะทุกคนครับเดี๋ยวเราจะได้ข่าวนี้กันนะหยุดทุกอย่างไว้ก่อนเลยเตรียมการถึงสำหรับข่าวนี้ไว้ ทรงเดอะเฟสจัด เดินนะการงำไม้มือ สาวๆถ้ามีไอเดียอะไรใหม่ๆนี่บอกพี่เลยนะ ได้ค่ะ ในคอร์สอะก็จะเลือกเหยื่อแบบพวกชั่วๆดูจาก2 คดีที่แล้วก็ได้นะแสดงว่าไอ้ทนายเนี่ยก็น่าจะชั่วเหมือนกัน อ๋อทนายคมกิจคนที่ทำคดีลูกเศรษฐีเมาแล้วขับรถชนคนตายไง คงเกลียด แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรพวกมันได้จริงๆนะ มันถึงต้องมีปีศาจอย่างในครอสไงปีศาจที่จะทำให้ตาช่างที่เอียงกลับมาตรงอีกครั้ง คำพูดเมื่อกี้ดีนะจดนะว่าพี่ทันชอบแน่ๆจริงปะจริง แต่งานแล้วว่าย รายงานการพบศพเหยื่อรายที่3ในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในครอสครับโดยเหยื่อรายล่าสุดคือทนายคมกฤษทนายความชื่อดังที่ทุกคนยกให้เป็นพ่อมดแห่งวงการกฎหมายเนคอสจาก ใคร ทาง ไม่ ใต้ มีฉายาขึ้น สู่ รถ ฆาต กัน กร2 เรื่องที่สังค ไม่ ม มีดี กำลังยกย่องให้เป็นความจริง การเงินนี่อะไรกูเห็นแต่ละอย่างพ่อมดการเงิน พ่อมดน้อยแห่งแอนฟิลด์ติงโยก็ไม่ดีเหมือนกัน มาอยู่ทีมกูไม่ดีเลยไอ้เหี้ยพ่อมด พ่อมดมีพ่อมดเลยดีกว่า เคยเห็นบ้างพ่อมดการเงินอะ ใครวะ จอร์จโซลอสอะ อ่า ต้มยำกุ้งอะ นี่ไงปีกพ่อมดไงแลนกิกส์ ดีป่าวะ จบ ดี อันนั้นจบดี มาแล้วเลยเสือสวัสดีค เสื รั อบ เสือรุ่นใหญ่เขาเรียกเสือ มึงไปทำอะไรถึงได้ฉายานี้มาไว้เฮีย แสบไหมเราเรียนจะแสบแบบ ไอ้นี่มันแสบไอ้พัดน่ะเด็กๆนะ แม่ง คนนิติเวชยืนยัน ดื้อ แน่นอน ไอ้ฟัง โตมาก็เป็นผู้เป็นคนแล้วเนี่ย โตเป็นตำรวจเป็นสารวัตรอนาคตมันไกลไปแล้ว ไอ้เสือเนาะ แต่ยังได้ฉายาไอ้เสืออยู่ ไอ้เสือ ก็รู้นี่ครับ เป็นเป็น คนมองผมยังไงผมมันแค่ เป็นลูกไอ้ที่บวชโกงผมอยากพิสูจน์ครับว่าผมจะไม่โตเป็นแบบเขา ผมสัญญาครับว่าผมจะทำคดีนี้ให้สำเร็จ แต่อานี่ก็นามสกุลเดียวกับพ่อกับ ใช่แบบอายุข้างแกเสมอครับ คุณคิดว่าคุณอาเนี่ยสุจริตไหมเนี่ยกูรู้สึกแปลกๆตลอดเลยที่แบบ นี่คือน้อง เนี่ยดูดิ น้องพ่อ น้อง ดูวิธีการถ่ายเลยแบบเนี้ยบๆอย่างนี้แหละ ตัวแบบ ถ้าพัดแม่งต้องแบกรับแบบความรู้สึกแย่แล้วนี่ไม่รู้สึกอะไรเลยวะ ผมไม่เจอคำใบ้ตัวเลขอะไร มึงว่ามัน เอาก็ไม่ใช่พ่อคุณเนี่ย ไอ้เคี้ยแต่มันนามสกุลเดียวกันไง ก็ใช่แหละ มันยึดติดกับรูปแบบ มันไม่มีวันทิ้งลายเซ็นอยู่ในหรอกครับ มันเปิดมาโหดหาอยู่กลางสถานีไอ้เหี้ย คือ
คือญาติยืนยันมาว่าไม่ใช่ปากกาของทนายคงกิจแต่ผลออกมาว่าไม่พบรอยนิ้วมือแฝง มาแล้วผู้ช่วยคดีพิเศษ ขอโทษที่มาช้า ตัวบัก กำลังรออยู่เลยเข้ามาดิ มีคอมเมนต์นะแบบเนี้ยเป็นตำรวจคนอื่นเนี่ยแบบ คุณพอจะรู้ความหมายข้อความนี้ป่ะ คอมเมนต์ว่าแบบมึงเป็นใครฮะ มึงเป็นใคร เดี๋ยวรู้ตัวเนี้ย มัน ตัว สนิทกับสารวัตรกูต้องมีมั้งแหละ มันน่าจะเป็นคำพูดของเหยื่อในคอร์สสักตอนนะครับผมจำไม่ได้นบเปิดไฟล์ในคอร์สที่กูไม่ได้เห็นครับ คือในเรื่องคือเคว่านานแล้วก็เลยจำไม่ได้ ใช่ เท่าไหร่อะ ว่านานละ นี่เจอแล้วครับเหยื่อในคอร์สตอนที่ 18 คือนักการเมืองสีเทาครับเป็นผู้ชอบสร้างภาพศัตรูทำให้เราแข็งแกร่งมิตรแท้ทำให้เรากล้าหาญมันเป็นหนึ่งคำพูดที่เหยื่อคนนี้จะพูดบ่อยๆในคอร์สตอนนี้ครับฟังไม่ครบอะไฟล์เสียครับกูมาได้แค่นี้จริง ถ้ามึงไม่เผานะ มันยังมีอยู่บนเว็บอยู่ปะวะ ดิวลบไปแล้ว ไอ้นิวลบที่ตอนแบบเห็นแล้วแม่งก็ไปกดลบแล้วก็เผาทิ้ง ได้ได้ ถ้าไม่ลบนะจบ แต่คนร้ายมันเนี่ยโหลดไปทั้ง คนร้ายโหลดมาก่อน ทั้งเล่มแล้ว คนร้ายคิดมาแล้วเลยแบบมีโอกาสโหล ใคร ด มีอะไรต่อไป เผาแน่วะเนี่ยว่าดิงกับมือ ดูปวดเพราะมันแต่ละคนดิ เป็นกูไม่กล้าเผา มึงก็จะพูดคำเดิมอ่ะ มึงคิดว่าเคอยากให้การ์ตูนที่ว่าไปสั่งฆ่าคนเหรอวะ ก็ยังมีแต่พวกสว่าง เป็นกูก็เผา มันจะเป็นสโลแกนทุก EP ใช่ไหมเนี่ย เอาไม่แต่เป็นกูก็เผาจริงๆ ก็จริงแหละต้องทำ เราเช็คข้อมูลแทนนะครับ มันเป็นสิ่งเลวร้ายอ่ะ วันนี้ไม่มีนักการเมืองคนไหนถูกแจ้งหายเข้ามาสักคดีเลยครับ มันหมายความได้สองอย่าง อย่างแรกคนร้ายมันแค่ยังไม่ลงมืออย่างที่สองเราอาจจะโฟกัสผิดจุด โหสวัสดีครับ คนนี้นี่สุดๆเลยครับ สุดเลยครับ แย่จริง กูอยากรู้เลยเนี่ย สุดเลยครับ จีนเทาพอรอดออกมาเนี่ยก็เข้าวัดสร้างภาพเลย ขอให้เราเชื่อมั่นในความดีนั้นจะเป็นของของท่านเราเอง ใครอะสสจรัสพงศ์ครับ ถ้าผมเป็นเนคอสนะครับจะเลือกคนนี้คนแรกเลย ในชีวิตการเมืองก็มีทั้งเพื่อนทั้งตัวนะครับ เอ้ย จะสงสัยว่าไม่แปลกกันว่า ศัตรูก็จะทำให้เราแข็งแกร่งแต่มิตรแท้ ไอ้จริงผมว่าพี่ขิงชอบแบบ พูดจาแปลกๆเนาะในโอ ที่สำคัญ นะ สำคัญยาก มีทั้งคดียาเสพติด คดีหัวประมูลกิจการรัฐคดีฟอกเงิน รวมๆแล้วเกือบ10 แต่ละเอียดจริงแบบ ใช่ครับ เรียกแต่ละตัวแบบถ้าดูดีๆมันจะพอเป็นเบาะแสได้จริง ยกฟ้องทุกคดีเลยเหรอใช่ครับ เขาเป็นคนเดียวที่รอดมาได้ด้วยการเป็นภาพลักษณ์เป็นคุณพี่โซผมว่าอะไรแบบนี้แหละตรงกับเหยื่อในคอร์สตอนที่ 18 ที่สุดแล้วครับคนนี้ผมเห็นด้วยครับ ขยันเสนอความเห็น ตอน แล้ นี้ ว เนี่ยมาท่านสสเนี่ยจะไปถือสินนุ่งขาวปฏิบัติธรรมเช็คอินอยู่ที่วัดชานเมืองครับภาพนี้เนี่ยเพิ่งถูกถ่ายลงโซเชียลโปรโมทงานบุญของวัดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ครับติดต่อสสเอาด่วนที่สุด ก็ผมปวดสบายกับคุณมากเลย ผมบอกคุณไว้เลยนะคุณอย่าไปยุ่งกับผมนะอย่ามาลากชื่อผมไม่ไปเกี่ยวกับการ์ตูนบ้าๆเลยนะแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าคุณทำให้ชื่อเสียงผมด่าขอให้เป็นข่าวไม่ดีเมื่อไหร่นะผมจะฟ้องพวกคุณทั้งกรมแน่ ส่งปวดหัว ท่านครับ ผมได้ยินข่าวว่าไอ้ฆาตกรนั้นน่ะ
มันฆ่ามา3 ศพแล้วนะครับท่าน 3จังไงเนี่ย ก็ไม่กระทบ มึงมาเข้าวัดทำไมดีกว่ากูถามจริง ว่าเอาให้ตรงพระไตรปิฎกเหี้ยโคตรเลือน ๆเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ที่เก็บอะ ตามหามัน เก็บเลย ไอ้ ไปเลย กดเอา พระไตรปิฎกอะ ไม่รู้นะคือจริงๆมันก็เป็นหนังสือวัดแหละแต่กูรู้จักแค่พระไตรปิฎก เราไว้ แต่ ซ่ เอา อน เป็นว่า3แล้วกันนะ ซ่อนเราไว้ในแบบหนังสืออะ อันนี้สองสีนอารมณ์มาแล้วโคตรชอบเลยมึงชอบปะ ถ้ามีอะไรที่ผม ชอบเลย รีบแจ้งผมครับสารวัตร ถือเป็นซีนสำคัญสุดๆอันหนึ่งในเรื่อง เป็นซีนกับไอ้ดิวมีอีโก้อะ อืม อยู่ก็เปลี่ยน มี เป็น ค คน น ได้ อื่น ไปทำงานใช่ปะไม่ครับแต่ผมไม่อยู่ถึงเช้ากับสารวัตรหรอกครับถ้าไม่มีอะไรอีกสักพักคงกลับแล้วเดี๋ยวทีมเฝ้าต่ออยู่ป่ะนั่นแหละ ตอนนี้กูเริ่มหิวแล้ว หิว จบตอนนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไหม ไอ้ลงบุลเล็ต เออ เอาเลย แล้วเดี๋ยวกลับมาถ่ายต่อ คุณทำอะไรทุกอย่างดีครับคุณว่าเนคอร์สขึ้นมาทำไมหาได้เปล่า ถามได้เปล่า ซีนนี้เล่นกันดีจริง แล้วถ้าผมไม่ตอบนะครับได้เปล่าแล้วแต่ เราไปดูฟูลคิง ไอ้เหี้ย แม่ง จริง ชนก็เพื่อนเพราะว่า ชายแท้เราอะสัส ที่ผมว่าเนคอร์สขึ้นมาครับมันก็มาจากชีวิตผมแหละครอบครัวผมพังเพราะคดีสถาบันเงินทุนไทยอินเวสท์เมนต์นะครับ โหแสงโคตรดี พ่อผมถูกบีบให้การแพ้รับบาปแล้วพ่อผมก็พยายามเรียกร้องความยุติธรรมตลอด แต่ก็ไม่มีใครสนใจขนาดกฎหมายนะฮะช่วยอะไรพ่อผมไม่ได้เลยสารวัตร หน้าเหมือนไอ้ดิวเกินอ่ะเนี่ยหามันได้ไงวะ พ่อผมก็กลายเป็นหนี้มหาศาลจนต่อหมดหนทางแล้วก็เลยเลือกที่จะจบปัญหาทุกอย่างโดยการฆ่าตัวตายไปพร้อมกับทุกคนในครอบครัว ผมก็เลยสร้างในคอร์สขึ้นมา จากความสิ้นหวังในกฎหมายนะครับเพราะคนตัวเล็กๆอย่างผมอะทำอะไรไม่ได้นะครับแต่ผมพูดจริงนะครับสารวัตรถ้าวันนั้น กฎหมายช่วยอะไรครอบครัวผมได้สักนิดหนึ่งชีวิตผมก็คงไม่ต้องเป็นแบบนี้แล้วครับ
ผมเข้าใจคุณนะที่คุณจะคิดแบบนั้นนะถ้าคุณฟังผมแล้วผมเนี่ยจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเองว่าโลกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีปีศาจแบบนี้พอ คนหมดหวังไปแล้วนะแบบ มีคนเล่าไว้ข้างในเตรียมชาร์จเลย ช้าเลย เคแม่งไม่รู้จะพึ่งอะไรแล้วอ่ะ พักกันแป๊บหนึ่งปึ๊บเดี๋ยวกลับมา A few moments later. เอาละมา ลุย แอคชั่นครับผม ต่อ ก็ EP เมื่อกี้พักกินข้าวเติมพลังนิดหน่อย เราพร้อมจะมาลุย EP 5 4โอเคกูเติมมาน่าจะหนักเกิน เบลอนิดหน่อย ลุย4กันเลย กดเลยทีม มันไม่จำเป็นต้องมีปีศาจแบบนี้พอ หมอหน้าหมอหน้าเช็คทรงอีกแล้ว หล่อแล้วผิง มีคนเล่าไว้ข้างในเตรียมชาร์จเลย โอ๊ยบอยใครวะบอกให้บอยจับกูทำไมวะ กูนึกถึงไอ้มีมนี่มันมีคนถอดเสื้อแล้วโดนตำรวจจับอ่ะ กูอยู่ของกูเฉยๆมึงใครเนี่ย เป็นนักข่าวนักข่าวมาทำอะไรที่นี่คือผมเอาวัดครับมีรถไหนคันกำลังเข้ามาทางประตูหน้าวัดครับมันจะหลอกไม่ใช่หรอ หลอกเกินคิดอยู่มึงจะหลอกคือไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวขาวปากแดงเหลือเกิน เราเก็บภาพไว้ได้มากที่สุดนะโอเคไหมเดี๋ยวพวกเราสองคนอ่ะใช้กล้องไปเก็บภาพกว้างก็พอ ไม่ต้องเข้าไปนะ ทานอินไซด์นี่หว่า ไป เดินอินซอย มาแล้วตัวปวด เด็กฝึกงานกูทำงานดึกชิบหาย นี่ โอ้ซีมาติกจัด ทุกคนใจเย็นนะครับทุกคนใจเย็นครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับใจเย็นครับท่านสสตลาดคงอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ขอพวกเราสัมภาษณ์ท่านหน่อยนะครับไม่ได้ครับใจเย็นครับไม่ได้ครับ โทษนะครับทุกคนตอนนี้ท่านสสคงไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะครับ ขอบคุณนะครับ โอ้พี่แป๊บเดียวเองนักข่าวโอ้พี่แป๊บเดียวเอง เฮ้ยนี่ก็ทำอะไรเพื่อนหนูอ่ะไม่มีอะไร อันนี้พี่ชายเราเอง หน้าเกาหลีเลยวะไอ้เหี้ย หล่อ เกาหลีจัด เฮียก็มาเพราะคิดหลุดสอเหมือนกันใช่ปะ คิดว่าอะไรมันนักข่าวมาทำอะไรที่นี่ ก็มาทำข่าวคิดหลุดสอจรัสพงษ์เลยที่โดนหญิงในวัดอ่ะเฮียรู้เรื่องปะ คิดว่าอะไร เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน เนี่ยขึ้นเทรนด์ระดับหนึ่งด้วย ไอ้เหี้ยนี่สาม สามจัด สามสุดยิง แล้ว สุด ถ้าเฮียไม่ได้มาเพราะเรื่องเนี้ยเฮียมาทำไมหรอ คือถ้ามึงจะทำงี้มึงอยู่บ้านก็ได้มึงไม่ต้องมาวัดหรอกจริง ใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนครับใจเย็นก่อนค ก็ รับ จริงนะ ตำรวจมาเกี่ยวอะไร มึงจะมาวัดทำไมวะแล้วมึงเก็บเหล้าไว้ในแบบกุฏิอ่ะ ทำนโยบายมันอ๋อ เพราะว่าเขาอะพยายามบอกว่าแบบเขาอาศัยอยู่ในวัด ที่เขาสนับสนุนและเหมือนกับว่าเขาปฏิบัติธรรมอะไรนี้ ผมเป็นหัวหน้าทีมนี้เองครับ ขอโทษนะครับ ตอนนี้เรายังให้รายละเอียดอะไรไม่ได้ กูให้ตอนนี้หล่อสุดเลย ท่านตำรวจตรียศ แม่งมาแบบคุมสถานการณ์อ่ะ ผมว่า ผมได้กลิ่นแปลกๆนะครับ เหม็นหึ่งมาเลยครับ คุณทันวิกรพุทธานะใช่ไหมครับ
กูเป็นนักข่าวที่เก่งอะแล้วก็พอจะมีชื่อเสียงอยู่พอตัว จอทีวีกูเล็ก แต่ หัวไอตีมันเลยเฟรมไว้ใน โอ้ ไอ้ คุณ เหี้ย น่าจะรู้ดีนะเรื่องจริยธรรมสื่อกับสิทธิส่วนบุคคล ผมว่าสารวัตรเนี่ยกำลังสืบคดีฆาตกรต่อเนื่องที่เกี่ยวกับการ์ตูนเนครอสอยู่ใช่ไหมครับ เห็นว่าฆาตกรยังลอยนวลอยู่เลยนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าสารวัตรเนี่ยคงไม่มีเวลาว่างมากพอ ที่จะมารับใช้นักการเมืองแบบนี้หรอกนะครับ นอกจากสารวัตรเนี่ยคิดว่าสสจะหลักปุ่มคดีอะไรต่อไปของเนครอส อินไซต์จริงว่ะแม่งรู้ไปหมดเลย ใช่ไหมครับ ห้องก็มีอยู่แค่นี้มึงหาได้ยังไงฮะเจออย่างวะร้อยกูโดนจับเข้าคุกก่อนหรือไงหาเอ้ยแม่งก็มีอยู่แค่นี้เจอกล้องที่ซ่อนไปแล้วครับเว้ยไอ้เหี้ยแม่งต้องมีหนอนมึงหามันให้เจออย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกูจะเล่นแม่งละครเลยสัตว์เฮ้ยไอ้ไวที่สุด สลิงแตก เฮ้ย ท่านสารวัตรครับ มันคือเรื่องจริงเหรอครับ ที่สสจรัญพงศ์จะเป็นเหยื่อรายใหม่ของเนครอส จริงเหรอคะ ว่ายังไงครับสารวัตรหรือว่าจะใช้โอกาสนี้เนี่ยแถลงความคืบหน้าของคดีไหนๆนักข่าวก็อยู่กันเต็มตรงนี้นะครับจริงครับแถลงเลยได้แล้วครับ ไอ้เสียงสั่นพันธมิตรเลยเหี้ยโอ้พี่โอ้พี่แป๊บเดียวเองจริงครับแถลงเลยก็ได้นะครับ ผมก็แค่เป็นห่วงท่านสสเฉยๆเพราะดูจากพฤติกรรมเหยื่อที่ผ่านมาของเนครอสแล้วเนี่ย ครูปรับ ถ้าเหยื่อรายต่อไปจะเป็นสสจะหลักปุ่มมันก็คงไม่แปลกแต่ว่าขออย่าให้เป็นแบบนั้นเลยนะครับ ถ้ามึงคิดว่านีโอเนี่ยน่าสงสัยนะเพราะว่านีโอกับพี่ออฟก็รู้จักกันนะ ไม่รู้ว่ารู้จักไหมแต่คิดว่าบอกกันว่าน่าสงสัยบอก แล้วมึงคิดว่ารู้จักกันไหม ก็เป็นไปได้แต่คิดว่ามันน่าต้องมีเขาเรียกว่าขบวนการอะเป็นแบบตัวกลางตัวเชื่อมผู้บัญชาการ คิดว่าไม่รู้จักกันโดยตรงใช่ไหม ซึ่งนั้นถ้าเป็นกูว่าจะต้องมีบอสคนกลางและสั่งลงมาสองคนเนี้ยไม่ต้องรู้จักกันก็ได้เดี๋ยวเกม อันนี้ก็สงสัยไปไม่บอก เดินล่าไม่สนอาจารย์ไม่แล้วขมวดด้วยนะ ตำรวจไม่จะมาเหี้ยข่าวไม่ถึงพักกูก็สวยอีกตำแหน่งรัฐมนตรีกูหลุดอีกแล้วมึงอยู่ทำไมไม่พาไปที่รถอ่ะเนี่ยนักข่าวก็แห่มา คุณจะรู้หรือไม่จ้องจะเล่นคุณเนี่ยโดนไปแล้ว คือพอกูมาดูซ้ำอ่ะไอคนที่คนเนี้ยที่พาสสออกมา คือซีนก็คือตั้งแต่พาสสออกมาจากในวัดอะที่เป็นคนแบบชี้ให้เดินออกมาเลยไม่ได้เพิ่งสลับตัวระหว่างทางเลยกูเพิ่งมาเห็นเหมือนกันว่าเขาแบบเก็บก็คือให้เป็นคนเนี้ยเดินพาออกมาตั้งแต่แรกมาเลย
อยู่ไหนวะ แต่ว่าทะเลาะอยู่ไง รีบมาได้แล้ว เราไปกำลังฉุน ฉุนกึกเลยแหละ คุณมั่นใจใช่ปะว่าคือสสจรัสพงษ์ สันเกือบทันอยู่แล้วจะสะดุดยิง คือตรงนั้นค่อนข้างมือจริงครับแต่ผมว่าผมมั่นใจครับว่าใช่ประสานงานศูนย์วิทยุแจ้งเหตุด่วนที่สุด อะไรวะ ตั้งด่านตรวจรถตู้ชุดสีขาวทุกคันในรัศมี10-20 กิโลเมตร คือมันเป็นแล้วมันนอนพอ ย้ำว่าทุกคัน ไม่รู้ว่าแสงวันนั้นอ่ะ มันเป็นแสงกับบอกคนผิวขาวเลย มึงนอนเยอะมึงบำรุง วันนี้มันดีมากนะครับเที่ยวันนี้กลับเจอกันที่ออฟฟิศ ทำไมวะยังไม่เข้าใจ แต่ว่าครับนักข่าวไปข่าวสสจรัสพงษ์แล้วครับปล่อยไร้พ่ายเลยครับ พี่น่าเซ็งจัด ที่หล่อหล่อเซ็งคนหล่อเซ็ง แค่กลับบ้าน อะไร ทอยไรอ่ะ เจ็บปล่อย ที่แกเข้าไปในห้องเฮียจะไปเอาข้อมูลไปให้ทันทำข่าวใช่ปะรู้ว่าทำอะไรลงไป ตอนนี้นักข่าวมันทำให้ทุกอย่างวุ่นวาย การที่แกปล่อยข่าวแบบนั้นนะมันเหมือนเปิดช่องให้ฆาตกรลงมือแล้วถ้าไอ้สอนั้นมันตายขึ้นมาพวกแกจะรับผิดชอบมันยังไงแกเป็นแค่เด็กฝึกงานไม่ใช่นักข่าวจริงด้วยซ้ำแล้วก็เลิกให้เวรเรื่องหลอกปั่นหัวแกได้แล้วไม่งั้นหลอกใช้แกไปทำข่าว ไม่มีใครปั่นหัวแพลวนั่นแหละ แพลวแค่เป็นตัวของตัวเองไอ้สอนั่นน่ะก็เป็นคนชั่ว ถึงแพลวจะเป็นแค่เด็กฝึกงานน่ะแพลวก็แค่ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องหนูไม่อยากเป็นเหมือนตำรวจที่คอยติดหูติดตา หรือว่ารับใต้โต๊ะเหมือนพ่อ คำโกหกสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นความจริง เพราะคนที่รู้ความจริงเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลย หนูจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้น ขอบคุณนะ มาถามความหมายกันหน่อยดีกว่าว่าความหมายคืออะไร ความหมายที่ทันพูดนะ ใช่คำโกหกคือกำลังจะบอกว่าไอ้ตีเนี่ยไม่ยอมพูดความจริงทั้งหมด สุดท้ายแล้วเรื่องเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นจริงนี่ครับ ประโยคมันว่าไงนะ คำโกหกสุดท้ายก็จะกลายเป็นความจริง ถ้าคนที่รู้ความจริงเรื่องที่จะไม่พูดอะไรเลย ใช่ เพราะการที่ไอ้ตีไม่พูดน่ะคนก็เลยไม่รู้ความจริง ผมไปส่ง สุดท้ายคำโกหกก็เลยกลายเป็นเรื่องจริงแทนนะ ก็คือการที่คนมองว่าสองคนเนี้ยทำดีเข้าวัดทำบุญ ใช่ใช่ แต่ไม่ถูกเปิดโปงสักที ใช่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  เดี๋ยวผมไปส่งนะ จำได้ไว้เนี่ย ดีถูกเลย ตอนนี้ผมพูดอะไรไปทำไว้ครับ แต่บางทีมันต้องเปิดในช่วงเวลาที่เหมาะสมไงตำรวจเขาทำคดีอยู่อ่ะมันบางทีมันแบบมันใช่แหละที่ทันว่าแต่มึงเลือกเวลาด้วย คือคนเลวก็อยู่ส่วนคนเลวแต่คือก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่คนเลวต้องมาตาย ในมุมตำรวจเขาก็ต้องมองมุมนั้นว่าหนึ่งคือต้องไม่มีใครตายสองก็คือให้คนเลวใช้ความผิด ก็ให้มันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่ใช่แบบสารเตี้ย แบบมีคอร์ส หลายรอบแล้วต้องหลายรอบแล้วมึงส่งเสร็จมึงก็ไปดิ ชอบยืนชอบดู ทำไมอ่ะ ชอบยืนชอบดู มองเดินมาหา จนกูบางทีอ่ะกูเห็นกูมองว่าที่มันยืนอยู่คือแม่งสงสัยอยู่ว่าไอ้เชี่ยนี่คนดีหรือเปล่ากูเห็นมันยืนดูทุกรอบเลย ทำไมคุณไม่เอาขึ้นไปเลี้ยงเลยอ่ะเลี้ยงข้างล่างดีแล้วเกิดวันนึงผมไม่อยู่ ดิวบอกแมวตัวนี้ดุมาก ใช่เหรอ เป็นคนยับ ใช่เหรอตัวนี้นะ ตัวนี้แหละตัวดำนั่นแหละ
ตัวของไอ้ตีเหมือนจะน่ารักไม่มีอะไรแต่ตัวดำอะดุเลยอะแบบควรอะตัวเก่งไง ผมบอกว่าอุ้มกินไม่แน่หย่องเลยนะตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารักดูล็อกคอเลย อย่านะมึง เดินตีจับชิวเลยยากด้วยต้องเล่นไปด้วยอะ ผมก็ต้องอยู่คนเดียว ก็กูต้องมาระแวงอยู่ว่ามึงจะขวนกูตอนไหน ไม่เคยมีใครมาเตือนสติเวลาที่ผม ไอ้ดิวนี่มีประเด็นกันหลายตัวนะ ตรงอ้วกก็ตัวเงินตัวทอง อะไรนะ ตรงที่แบบมันเจอศพอ่ะ อ๋อ ผมเลยคิดว่า อันนั้นก็ต้องเจอตัวเงินตัวทองอันนี้ก็เสือกโดนแมวขวดเด็ก ถึงเธอจะดื้อหรือพูดจาไม่ดีใส่คุณ บางทีเธออาจจะแค่อยากพิสูจน์ตัวเองให้คุณแพ้ที่ตัวเอง จริง ทั้งช้ำทั้งขวด คุณอย่าโกรธน้องคุณเลยนะแล้วคุณก็ไม่ต้องโทษตัวเองด้วยผมคิดว่าในฐานะพี่ชายอะผมได้ทำดีที่สุดแล้ววันนี้นี่คุณพูดมากเลยนะปกติก็ไม่เห็นจะพูดเลย ชมใช่ไหม แต่ก็ขอบคุณนะ ขำแม่งเล้าๆไง เนี่ย ไม่ เดี๋ยว รู้ แม่งเตรียมแล้วมึงดูแม่ดิมึงดูขามันดิ ไปซะ ผมขึ้นห้องก่อนนะสวัสดีครับสารวัตร ไม่ปล่อยด้วย เขินกันไปตัวนี้ อ๋อไอ้แค่อันเนี้ยกูคาใจนิดนึงไว้ฉากนี้ บากูจำไม่ได้ เดี๋ยวมึงรอดูนะเนี่ยมันแขวนไว้เงี้ยมันเหมือนมีมที่แบบว่าแบบไอ้เชี่ยที่จานแม่งอยู่ในตู้แล้วแม่งแบบ ที่ล็อกอยู่ไง จริงๆมันแตกไปแล้วเดี๋ยวให้คุณเปิดอ่ะ แล้วมึงแขวนงั้นน้องจะได้กินไหมถามจริง มันโค้งแล้วมันที่จับมันโค้ง มันโค้งรับมันโค้งรับ โค้งรับ ตอนดูกูว่าเฮ้ยมึงจะวางแขวนนี้จริงดิ ที่คอยปิดหูปิดตา หรือว่ารับใต้โต๊ะเหมือนพ่อ สารวัตรครับนี่เคยงานผลการสอบปากคำของทุกคนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่สสหายตัวไหมครับหัวหน้าการแจ้งว่ามีบริการคนหนึ่งพาสสออกไปทางประตูหลังผมได้สั่งให้พิสูจน์ยืนยันตัวตนว่าเป็นใครผลสรุปออกมาว่าผู้ชายคนนั้นใช้เอกสารปลอมในการสมัครเข้าเป็นบริการตอนนี้ผมกำลังตามสืบให้อยู่ครับ ซีนนี้ตึงอ่ะ ตึง แล้วเรื่องรถไม่มีรายงานจากการตรวจเลยครับว่าเจอรถที่ต้องสงสัย มันเรียกปล่อยพลัง ถ้าชายคนนั้นคือเนคอสจริงกว่าเราจะรู้สสกลายเป็นศพไปแล้วมั้ง อย่าห่วงครับคุณมีผู้ช่วยสืบคดีพิเศษอยู่ คุณมีอะไรจะพูดก็พูดได้นะคือผมไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์ไหมนะแล้วก็ไม่รู้ว่าผมจะจำทุกอย่างได้ครบหรือเปล่าที่คุณพูดเรื่องอะไรของกระดาษ ซีนนี้มันโชว์เท่มากแบบ เราจำเป็นภาพไง อืม
อันนี้ก็วาดเองลองเทปว่ะ วาดเองวาดเอง ไม่แต่คือดีเทลที่ตัวละครเคมันจำได้อะมันเป๊ะจัดด้วย ว่าเป็นรุ่นที่นิยมอยู่อ่ะมันยังกว้างไปผมพอจำได้ ถ้าว่าคนอื่นมาเล่นใครผมต้องวาด นี่ครับ โช ผม ว์ พอ แอ จะ คเลย จำอัตลักษณ์ของรถ แล้วก็รอยสักของคนที่น่าจะเป็นคนผ่านตสจะนำไปโอ้มันมีรถสโคปไม่เยอะเลย ให้ฝ่ายข้อมูลค้นประวัติอาชญากรรมที่มีการฟ้องร้อง แม้จะเป็นแค่ข่าวลือหรือข้อกล่าวหาก็ตามเช็คสถานที่ที่มีการกระทำทางอาชญากรรม ที่มีชื่อสสพัวพันอยู่ทั้งหมด แล้วถ้าหากใครต้องเจอกับชายที่พาตัวสสไปแล้วก็ ให้คิดไว้ก่อนเลยว่านั่นแหละคือฆาตกรในคอนครับขอบคุณมากผมอยากให้คุณนึกให้ออกนะในบางงานหน้าสุดท้ายนั่นนะเพราะถ้าคุณนึกออกเนี่ยมันจะช่วยพวกเราได้มากๆเลย ผมเชื่อในตัวคุณนะครับ จากข้อมูลที่ถูกนำมาปล่อยบนโซเชียลกันเป็นวงกว้างเรื่องสสจรัสพงษ์ที่ทางนักข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเมื่อคืนวานรวมถึงทันอินไซต์ของพวกเราด้วยเหมือนดูท่าทางงานนี้จะบานปลายนะครับจากเหตุการณ์ที่สสจรัสพงษ์หายตัวไปต่อหน้าต่อตานักข่าวและทีมสืบของสารวัตรยศพัฒน์ไตรพนามดูจากคดีที่ทางทีมสืบทำอยู่ตอนนี้คือคดีลักพาตัวแล้วก็คดีฆาตกรรมต่อเนื่องโดยเฉพาะอีกนิดเลยนะครับที่มีข่าวเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคดีสีเทามาแล้ว3 ราย ซึ่งทางเรานำเสนอความเชื่อมโยงกับหลักฐานเรื่องหนึ่งชื่อว่าเอกครอส ซึ่งดิฉันบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆค่ะ เพราะว่าผู้ที่รับผิดชอบคดีนี้พร้อมกำลังตำรวจไปอยู่ในที่เกิดเหตุพอดีเลยค่ะ คุณจะมาโดดสรุปแบบนี้ไม่ได้นะครับสสจรัสพงษ์เนี่ยเขาจะเป็นคนดีหรือไม่ใช่คนดีเนี่ยเราคงตอบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้นะครับ เรายังไม่มีหลักฐานแปลว่าท่านตอนนี้ยังบริสุทธิ์อยู่ครับ ผมฝากหาที่อยู่หลักฐาน ตอนนี้โซเชียลเล่นกันยับเลย ผมไม่รู้แล้วไหนเรื่องจริงไหนเรื่องโกหกเนี่ยอาจจะจริงทั้งหมดก็ได้นะผู้หมวดผมก็รู้นะมันเป็นคนไม่ดีอ่ะผมก็ไม่คิดมันจะไม่ดีขนาดนั้นนะมีอะไรคืบหน้าบ้างมี2 เรื่องครับสารวัตรตอนนี้เราเจอรถคนร้ายแล้วครับ จากการเทียบอัตลักษณ์ของรถจากภาพสเก็ตของเคนี่ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจากภาพสเก็ตตำหนิแล้วก็รอยสักลองเอาไปเทียบกับประวัติทางอาชญากรรมแล้วก็ข้อมูลทางการแพทย์ระบุตัวคนร้ายได้แล้วครับ ขอบใจมาก ชื่อคิมครับวันนี้ผมกำลังเล่นพาหาตัวมันดีมากขอตัวก่อนนะครับ ขอดูด้วยนะครับ ตาดีเนี่ยจดจำรายละเอียดได้หมดเลยไม่แปลกใจที่บางอาจจะทำ ไอ้เหี้ย ผมไม่ได้ตาดีขนาดที่ผมจะจำได้ทุกอย่างนะครับเพราะผมเคยว่าอะไรบ้าง คุณนึกว่าแซวไอ้เหี้ย ถ้าครั้งเนี้ยเราทุ่มกำลังจับไอ้คิมได้บางงานที่เหลือก็ไม่จำเป็นละ เอาหน่อยเพื่อน
ยี่ตีแม่งยิ้มปั่นเยอะ ตัวหนึ่งก็อึมครึม เนี่ยตัวหนึ่งเหมือนมันอาจจะชนะจริงๆมันก็แค่กระแสแค่บูบเดียวคุณก็รู้นี่ผมแค่รู้สึกเหมือนตัวเองทำผิดทั้งที่ผมพยายามรักษากฎหมายมาโดยตลอดนี่ครบ3 วันแล้วสถานการณ์ก็ยังไม่ดีเลยสงสัยผมคงได้กลับไปหาโซบิกตามเคยดูเหมือนว่าเรื่องนี้น้องสาวจะชนะคุณนะดูอย่างแพลวดิก่อนที่คุณจะหาเหตุผลอะไรมาด่าเธอก็ไม่เห็นเธอจะหวั่นไหวเลยแล้วเธอก็ไม่ท้อในหน้าที่ของตัวเองด้วยฉะนั้นคุณก็อย่าเพิ่งท้อดิคุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อใครซึ้งเลย ดูแล้วอย่างเงี้ย ผมนี่โชคดีนะมีน้องสาวที่ดีแล้วก็มีคู่หูที่ดีด้วย สโลว์ด้วย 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 0.3 อ่ะ รวบมือ โคสอัพสโลว์ สวัสดีครับเจอที่กบดานของคิมนะครับตอนนี้กำลังจับตาดูอยู่ เริ่มแอบเขียนนะนีโอนี่แม่งเหมือนแบบ เหมือนพอแม่งครบ3 วันคือข้อมูลแม่งจะมาหลัง3 วันตลอดอ่ะ สายรายงานมาว่าที่กบดาน ใช่ เราตายแล้วล่ะ แม่งรออะไรรอตายอ่ะ แล้วรถคันนี้ครับ ใช่แน่นอน 3 วันปุ๊บเจอที่กบดานแล้วครับใช่พิรุธป่ะทีม ก็ถือว่าเป็นพิรุธได้ นั่นคือบริษัท แม่งมีบริษัทข้อมูลแม่งแน่นกว่ากองสื่ออีกอะไอ้สัส คุณโอเคไหมเนี่ยโอเคครับ อันนี้สงสัยสมมติว่าเราอ่ะเอามือจับถุงมือก่อนที่เราจะใส่เข้าไป แล้วถุงมือนั้นไปจับอย่างอื่น มันจะมีรอยนิ้วมือเราปะ น่าจะไม่ติดเพราะถุงมือมันน่าจะเหมือนเคลือบแป้งไว้นิดนึงอ่ะ ถ้าเคยจับถุงมืออะแบบรอยนิ้วมือจะติดเฉพาะแบบพวกพื้นผิวที่มันหนืดๆมีความชื้น อืม
แต่มือเราก็มีความชื้นอยู่แล้ว ไม่เพราะตอนแรกมือเราข้างนี้จับถุงมือก่อน แล้วเราเอามาใส่เพื่อเอามาใส่ แต่มันจะมีความแบบ แป้ง ชอบโทนภาพซีนโกดังล้างนี่มาก เกี่ยวกับเรื่องจริงสมการที่พ่อตอนนี้ผมไม่รู้แล้วนะครับว่าเหยื่อหรือว่าฆาตกรคนไหนแม่งวิปริตกว่ากัน โอ้ยไอ้รูปนั้นโคตรดี อันนี้ใครว่า ดิวว่านี่แหละแต่ว่ามันบอกมันใช้เทคนิคเคียอะไรสักอย่าง ผมว่าคุณไปร้องนอกก่อนดีกว่าตรงนี้ปล่อยเป็นหน้าที่ผม คือวาดคอมหรือว่าวาดมือ ใช้แท็บเล็ต ใช่อ๋อ หลักฐานแน่นขนาดนี้ออกหมายจับได้เลยครับสารวัตรสุดท้ายแล้วกูอะไม่รู้หรอกว่าคิมอะแม่งเป็นใครแต่กูคิดว่า ไม่คิมว่าคนที่สั่งคิมอะมันต้องเป็นคนที่ได้รับผลกระทบแบบนั้นจะใช่ไหมนะทีม อะไร แบ นะ บ เปิด ได้ คลิ รั ป บ ดิ ผลกระทบจากการถูกโกงเหมือนกันอะแบบไม่คิมก็คนที่เป็นหัวหน้าคิมอีกทีหนึง จริงๆในทวิตจะมีคนทำสรุปมาแบบโคตรดีเลย ในคิมไม่ได้กี่ชั่วโมง ลองไปดูได้ ตอนนี้ในโซเชียล แบบเหตุการณ์เกิดเหมือนไอ้ดิวอะตอน ไอ้ เด็ก เบนแมนอะ ตอนเด็กโดนเหตุการณ์นั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอไอ้ดิวสร้างขึ้นมาปุ๊บแม่งเลยเก็ตทันทีเลยว่า ต้องฆ่าใครบ้าง ไม่งั้นกูเลยมองว่า ถ้าไม่ใช่คนเขียวโดนมายังไม่มีทางรู้หรอกว่าต้องฆ่าใครซึ่งตามหลักถ้ารู้อยู่แล้วเป็นการเบสเบนอะพอแต่ตีเป็นยังเด็กกันนะตอนนั้น แล้วตอนนั้นบวชเนี่ยตายกี่รอบก็ไม่พอ แล้วมันก็มีหลายแบบ จริงๆเราก็รู้ว่าอยู่ ค แก่ น ใจ ที่เป็นพยานแล้วโกหก เขาไม่ทำจริง คนที่ร่วมโกงอะไรเงี้ย นี่เรากำลังหาทางช่วยคนที่ คือประมาณว่า มันมีหลายบุคคลเกินจนไม่รู้ว่ามันจะไปจิ้มที่ใคร หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่ผมอยากให้ทุกคนย้อนกลับไปที่คำถามเบสิกว่าหน้าที่ของตำรวจคืออะไร โทษนะครับ ผมขอดูสถานที่เกิดเหตุทั้งสามคดีอีกรอบได้ไหมครับ โรงงานล้าง ทุ่งนาโกดังริมแม่น้ำนี่คือ3สถานที่ที่ฆาตกรเลือก อนุสาวรีย์ความชั่ว มันคืออะไร อ๋อครับ พอดีผมเพิ่งนึกขึ้นได้จากหนังสือบันทึกในห้องคิมนะครับ อนุสาวรีย์แห่งความชั่วก็คือชื่อเอาไว้เรียกสถานที่เอาไว้ประจานศพในบางงานในคอร์นะครับ ซึ่งมันถูกคิดมาอย่างดี มีเหตุและผลสำหรับเหยื่อแต่ละรายครับ อ๋อใช่ครับ ผมเป็นคนคิดเองก็จริง แต่
ผมคิดว่าฆาตกรน่าจะเอาวิธีคิดเนี้ยไปจัดการกับศพแล้วทุกคนพอมีประวัติของเหยื่อทั้ง3 คนนะ ในมุมคุณนะจังหวะเมื่อกี้ให้ความรู้สึกว่าลึกๆในใจแล้วอ่ะไอ้ดิวอ่ะก็ยังอยากให้ฆาตกรตายแบบมันจะมีความแบบมันก็สมควรตายแล้วอะไรเงี้ย สารวัตรคิดว่าไงครับ หมายถึงฆาตกรหรือว่า หมายถึงเหยื่อแล้วกันนะหมายถึงเหยื่อก็คือพวกคนที่ตายที่เกี่ยวพันกับเรื่องไอ้ไทยมิวทั้งนั้นรู้สึกว่าถึงแม้ดิวจะไปช่วยก็จริงแต่ลึกๆมันก็ยังมีความคิดอยู่ว่าคนพวกเนี้ยต้องโดน เราเข้าใจตรงกันใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะตรงนะ จริงๆว่ามันก็ชัดแต่ในรถซีน งั้น นะ สารวัตรลองอธิบาย มันก็ อนุสาวรีย์ คือความคิด เข้าใจกัน พัดกับเคมันก็เรื่องแบบในมุมความยุติธรรมมันก็มีความต่างกัน ผมว่ามันก็ชัดแต่ เกี่ยว ว่า ข้องกับคดี พอมาอยู่กับไอ้ตีบ่อยๆนะครับบางทีความคิดมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้อะแบบรู้แล้วว่าการเขียนเรคคอร์ดเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย ในนัยยะหนึ่ง แต่จะเห็นความแบบขัดแย้งกับเตยอยู่ เครื่องมือผมพูดถูกป่ะ ถูกต้องครับอย่างคดีแรกนักธุรกิจศพถูกพบที่โรงงานล้าง นักธุรกิจคนนี้เคยชอบโกงคดีแรงงานกว่า 40,000 คนเลิกจ้างแล้วไม่จ่ายค่าชดเชย ซึ่งโรงงานนั้นก็เป็นโรงงานเดียวกับสถานที่เกิดเหตุถูกไหมครับส่วนคดีที่2เป็นปลัดกระทรวงศพถูกพบที่ทุ่งนา อ๋อผมจำได้ผมเคยสืบคดีนี้ทุ่งนาที่พบศพเนี่ยที่ดินแปลงนี้จะถูกเวรคืนในสมัยที่เหยื่อเป็นปลัดกระทรวงเรื่องนั้นดังมากเลยครับที่ดินเนี่ยถูกเรียกได้แปรธาตุจากของประชาชนอยู่ที่การของนายทุนซะงั้น แล้วคดีที่3ทนายคมกิจสารวัตรคิดว่าไงครับมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า โกดังริมแม่น้ำเนี่ยเคยถูกใช้เป็นที่เก็บยาเสพติดล็อตใหญ่ที่สุดในประเทศ แล้วมันเป็นของลูกความทนายคมกิจแน่นอนเพราะมันรอด ส่วนคดีที่4สสจรัสพงษ์นะ ผมคิดว่าสสจรัสพงษ์อ่ะไม่ก็เหมือนศพที่ถูกฉีดฟอร์มาลีนแล้วก็แต่งหน้าให้มันสวยงามข้างนอกอาจจะดูสวยมีบารมีก็จริงแต่ข้างในเน่าเฟะผมเลยคิดว่าสถานที่ที่เนคอสตั้งใจจะฆ่าสสจรัสพงษ์นั่นคือวัดที่มันสร้างอะไรสารวัตรครับขอบคุณที่เชื่อผมนะ ผมเคยบอกไปแล้วนะว่าผมเชื่อคุณ เพราะอะไรครับไม่มีเหตุผลนะ ก็กูเชื่อ ก็จริงของมันนะไอ้เหี้ยก็เชื่อเอาไงอ่ะ เวรดิวกูก็อึ้งหน้าเหมือนดิวยักษ์อะไรของมึงเนี่ยอยู่ก็เชื่อกูเฉยเลยง่ายจัง เรียนสกอร์ไหม กูนึกว่าคิบุจิจิมุซันในสัตว์นึกถึงแบบของพิฆาตเลย เหมาะพอเจาะซะด้วยสัตว์ คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องเจอศพ หาฆาตกรเร็วๆเลยแม่งอยู่ตรงเนี้ยแหละ ถึงทางเข้าออกให้หมดคนร้ายอยู่ในวัดไม่มาไม้นี่ก็สว่างชิบหาย โคตรชอบเลยเฮีย สวะชิบหาย สันเดย์ไหมสันเดย์สวยชิบหาย มึง เนียนด้วย มึง อ๋อไอ้เหี้ยดูรองเท้า สารวัตร เหี้ยนี่ไปคนเดียวเอ้ยเอ้ยเหี้ยนี่ไปอีกแล้ว เฮ้ยหยุด มันไม่ลง เฮ้ย
ลูกกินจัดไอ้ตี เชี่ยกูนึกว่ารุ่นที่3จับโอโรจิมารุไอ้สัส กูนึกว่าหนวดขาวไอ้สัสเชี่ยเอาจัด ก็กูจับมึงได้อะเอาไงอะโอ้เชี่ย สัตว์เอ้ย นี่ตรงนี้เป็นจุดที่กูสงสัยทำไมอยู่ดิวถึงเรียกว่าพัดเลยที่ก่อนหน้านี้เรียกสารวัตรกูก็ไปถามมันมาแล้วมันพูดประมาณว่า มึงไงโดนแทงมึงคงเรียก อันนี้มันคลายแม็กแล้วเว้ยคือไอ้ที่มันเป็นความตาย ไม่ใช่ นะ ว่า เพื่อนโดนแทงมึงคงเรียกมึงสารวัตร อ่ะมึงคิดดูว่าสมมติคุณครูมึงโดนแทงอะไรเงี้ยมึงเดินมากับครูมึงโดนแทงมึงจะเรียกชื่อเขาเฉยๆปะ อันนั้นมันครูอันนี้มันเพื่อน ใช่ เดียว ก็ กัน เนี่ยก็เลยแค่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นการแบบ บอกว่ามันแบบมันไม่ใช่สารวัตรกับผู้ต้องหา มันเหมือนแบบเพื่อนกันเหมือนที่ไปถามมันมามันเหมือนเป็นในมุมแบบ มันคงไม่มีใครแบบปกป้องแบบถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทกันหรอกอะไรประมาณเนี้ยหมายถึงว่ามุมมองจากแบบคนที่ทำงานด้วยกันมันเปลี่ยนเป็นเพื่อนซีแล้ว ตอนกูเจอไอ้มาร์คไอ้ดังครั้งแรกกูยังแบบคำสวัสดีครับอยู่เลยเฮีย ไม่ ไปทำเพลงรอบ2กูมือละ ถึงจุดนั้นมันไม่มีต้องมีคำนำหน้าแล้วมึง คือถ้าถามกูอะกูจะมองว่ามีสมมติพี่กูโดนแทงกูก็คงเรียกว่าพี่อยู่ พี่ไง แล้วถ้ามันหันมายิงคุณอ่ะคุณจะทำไง แต่เอาจริงว่าเรื่องพวกนี้นะผู้ชายอะใครเปิดก่อนอะเดี๋ยวตามปกติอยู่แล้ว ให้มันเป็น แรกๆแม่งครับ ส่วนหน้าที่ ใครมึงกับกูอะ มึงเรียบร้อยยาว จนกว่าคดีนี้มันจะจบเข้าใจปะมันเดี๋ยวไปเจอกันที่รถแล้วลองไปส่งที่บ้าน ส่งทุกวันเลยเฮียส่งอยู่นั่นน่ะ กูขอบคุณมากนะที่มึงช่ นี่ วยกูจน มา บาด เรา เจ็บ เพลงอะ ห่วงกูมึงกำลังคิดว่าพอมันน่าหดหู่ใช่ปะมึงคิดว่าเนคอร์สอะเป็นคิมจริงใช่ปะตำรวจอะมันตัดสินตามความรู้สึกไม่ได้หรอ ว่าเรื่องนี้สกิลให้ภูมิใจในตัวผมไหม เท่านี้คิมไม่โดนจับเหยื่อรายต่อไปจะเป็นใครอะแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับ ที่เคเขายังไม่รู้ อย่างเช่นเรื่องของพ่อสารวัตร เข้าน้ำได้หรือว่า ไปหยุดวายไว้ก่อนนะ หยุดมันได้ไม่ใหญ่เกิน A few moments later. ไม่รู้แล้วนะครับ EP 5 Action ข้างในแม่งวิปริตหมดนะที่เนคอร์สตั้งใจจะฆ่าสสจรัสพงศ์ก็คือวัดที่มันสร้างนะ เฮ้ยหยุด มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหยื่อสารละลายในคดีนี้เนี่ย โดยเฉพาะสสจรัสพงศ์มีประวัติพัวพันกับธุรกิจสีเทา และได้เคยทำร้ายครอบครัวของผู้ต้องหาอย่างรุนแรง ทางตำรวจมองว่านี่เป็นการพิพากษาแทนกระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าหรือเปล่าครับท่าน เราทำคดีตามพยานและหลักฐานไม่ได้สนใจว่าเบื้องหลังของเหยื่อจะเป็นอย่างไรแต่การฆ่าชีวิตผู้อื่นคือการก่ออาชญากรรมที่เรายอมรับไม่ได้ ถูกผิดก็ต้องว่าไปตามตัวบทกฎหมาย เดี๋ยวปั่น กฎหมายฉบับนี้เนี่ยใช่ฉบับเดียวกันกับที่เคยล้มเหลวในการปกป้องครอบครัวของคิมจนทำให้เด็กคนหนึ่งต้องโตขึ้นมาเป็นฆาตกรใช่หรือเปล่าครับ เขาหมั่นไส้อะไรตระกูลนี้ป่ะ แล้วแบบนี้เนี่ยท่านจะมั่นใจได้ยังไงครับว่า เขาเรียกตรงลุ่ม ท่านจะทำความยุติธรรมให้เขาได้จริงๆไม่ใช่แค่เป็นการปิดปากคนที่เขากำลังลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องความเป็นมนุษย์ด้วยวิธีที่ผิดครับ เรามีหน้าที่รักษากติกาของบ้านเมืองครับ ในการจะพูดถึงเรื่องราวในอดีตมันอาจจะซับซ้อนเกินกว่าจะมาถกเถียงกันในตอนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับ อ้าวชิงเลย แล้วชุนด้วยไอ้เนี่ยมีมองย้ำด้วย
อนนี้50 นาทีแล้ว เฮียตื่นมากินข้าวแล้วก็ขึ้นหลับไปพี่เคมีอะไรจะเล่าคือเฮียเขาลืมตามาเนี่ยไม่ถามหนูสักคำถามพี่ก่อนน่าเสียใจไหมเนี่ยอะไรนะคะ ลืมโอเคอยู่ไหน มาแล้ว ก็ก่อนจะหมดสติเขามีประเด็นกันอยู่ไงใช่ไหมแบบ โดนแทงนะ ไม่ต้องถามถึงเคก็เข้าใจได้ กลับจริงแล้วมั้งรอเลยไม่มีอะไรทั้งหมด ไอ้เชี่ยทำไมตอนแรกเราดูไม่มีวะ มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย หรือมันเพิ่งมา EP 5หรือเปล่า เป็นนี่มึงอ่ะ โดนทุก EP เลย เหรอ ตั้งแต่3แล้วอ่ะ โอ้ โอ้ยเดินไม่ไหวก็เลยจะลุกขึ้นมาเถอะ เว้ยมึงไม่นอนพักไปพัก ออกมาแบบนี้ นี่ไงสมควร ห้าวอ่ะ เก๋าอ่ะ เป็นตำรวจก็ใช่ว่าจะเจ็บไม่เป็น โอ้โหแต่พูด เน้นคมคนนี้เน้นคม แบะหลุดไปยังไง ตำรวจก็มีความรู้สึกไอ้สัตว์โดนแทงก็เจ็บเหมือนกัน กูก็ได้พักยาวเลยว่ะ พามาเหอะ มากที่มึงช่วยกูจนมึงบาดเจ็บนะ ชิวเพื่อน อยู่ก็เหี้ยแล้ว ไม่แต่ว่าเอาจริงว่า เสียงในหัวกูมันเป็นเสียงนี้เหมือนกันเว้ย ชิวเพื่อนชิวพ่อมึงไงกูโดนแทง ต้องแตะด้วย ชิวเพื่อน แม่กูโดนแทงแทบตาย ชิว ไม่ เพื่อ แต่ น ในหัวกูเป็นเสียงนี้เหมือนกันด้วยขอบคุณมากนะโหชิวเพื่อน แต่ กูไม่ได้ปล่อยสมองมึงคิดอะไรแบบแล้วคดีที่แล้วนะหนักอะดีแม่งหนักสุดแล้ว เอาจริง เริ่มรู้ คดีนี้แม่งหนักจริง ไม่คือเอาจริงนะกูว่าพอมันพูดกูมึงอะคำในหัวมึงแล่นเว้ย มันภาพมันเลยมาภาพมันรันแม่งเอากูหนักจริงคดีเนี้ยไอ้เหี้ย คำว่าเพื่อนต้องมาเข้ามาในหัวเลย กูรับผลที่กูเคยทำไว้แล้วให้แม่งผลพังเลยสัตว์ สู้ด้วยกันเพื่อน อย่าคิดงั้นดิเพื่อนอย่าดาวเพื่อน แม่ขอช่วยมึงก่อนมึงจะทำพังมาก ใจเพื่อน ขอบใจ เนี่ย ถูกต้อง ต้องซึ้งเงี้ยแหละ สูตรเพื่อนเลยเนี่ย ถ้ามึงกูมาปุ๊บแม่งเพื่อนกันโดนตัว มึงจะพูดที่อะไรมึงก็ต้องเบิ้ลเพื่อนลงอ่ะ เพื่อนกับโดนตัวนี่ เบิ้ลคอมโบซิส ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมตัวผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในคลอสหลังการสืบสวนอย่างต่อเนื่องและประสานงานกันอย่างเข้มข้นเราคิดว่าบทสรุปของขั้นตอนที่ตั้งตัวเป็นสารที่อะไรจะลงเอยอย่างไรโดยในการนี้ถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตำรวจที่ภาพหลักเป็นของผู้ต้องหา กล้องสำนักข่าวเฟรมเรทแม่งต่ำจัด 5 เฟรมเรทป่ะเนี่ยไอ้เหี้ย มึงจะฝึกไปทำงานอะไรวะ ฟีดครับ ห่วงกูเหรอ เพื่อน กลัวเพื่อน ต้องรีบสืบคดีช้าไม่ได้หรอก กลัวเพื่อ ข่าวน กดดันอยู่ทุกวันถึงปล่อยไปนานข่าวลือแม่งยิ่งปั่นหัวชาวบ้านให้วุ่นวายใหญ่แล้วมึง หนั อ่ะ งมันซีเรียสเราตลกเลยก็ ไม่อยากไปดูการสอบสวนในโลก พอมันกูมือมันรันเกินอ่ะ กูว่ากูน่าจะช่วยอะไรได้ ไม่คิดแบบเรื่องแบบ
โอ้โห เราพูดอย่างนั้นกันจริงอะ ถ้ามึงไปดูไอ้โฟร์ไอ้มาร์กอะหนักเลยแม่งติดเพื่อนหนัก ดิวเพื่อนเดี๋ยวเราพักสัก15 นาทีไหม นั่งคุยกันก่อนเพื่อน ได้เพื่อนชิบหายคนเขาโดนแทงมาจุดพลุต้อนรับ เนี่ยจับได้แล้วไง ขอบคุณมากทุกคนเก่งมากแต่ถ้าทุกคนฉลองกันพอแล้วเนี่ยเก็บไว้เรียบร้อยงานเรายังไม่จบ ช็อตฟิลเพื่อน ไปงาน ความคิดแต่ละวันก็แบบเพื่อนเล่นมึงเหรอ บอกคำรับสารภาพ ทางนี้ใครทำซ้ำเนี่ยเอาไปเลยนะไอ้เหี้ย นวลให้อัยการเลย เพื่อน ก่อนที่สื่อจอคดีเราไปปั่นกระแสเลย ก็กลับแล้ว กูโดน bro เป็นไงมัน bro กูโดนซับอีกแล้ว ผลตรวจอะไรนี่มัน ชิล bro ผมไม่เชื่อเห็นทุกคดีครับหลักฐานมัดตัวแน่นขนาดนี้มันไม่รอดแน่ดีมากเนาะ ฝนตกที่หน้าต่างเมื่อไม่มีอะไรฝนตกเฉยๆทุกคน มันมูดอ่ะเพื่อนนายเข้าใจว่า ยี่เครื่องติดแล้วเอาไม่ลงแล้วอะไรกูว่า ตำรวจจับได้ครับผมขอทายย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน เด็กชายคิมคนนี้พยายามยืนร้องไห้ตะโกนร้องขอความเป็นธรรมเขาคือพยานคนเดียวที่เห็นแม่ตัวเองตกเป็นเหยื่อถูกฆาตกรรมเพื่อเอาอวัยวะอย่างโหดเหี้ยมขบวนการค้ามนุษย์มีเส้นทางที่ชัดเจนและเชื่อมโยงไปถึงต่อจราจรแต่ถึงชัดเจนขนาดไหนคดีนี้กับเงียบหายไปแต่คิมต้องกลายมาเป็นเด็กเล่ร่อนที่ได้แต่เฝ้ามองขอเขาคนดังยังลอยหน้าลอยตาได้ในสังคมทำให้เราต้องตั้งคำถามครับว่าแท้จริงแล้วคิมคือปีศาจที่โหดเหี้ยมจริงๆหรือเขาเป็นเพียงเหยื่ออีกรายของความอายุติธรรม มึงกำลังคิดว่าก่อนมันน่าหดหู่ใช่ไหมนั่นไม่ใช่ข้ออ้างในการไปพากชีวิตคนอื่นบางทีเขาอาจจะแค่ต้องการให้ใครสักคนได้ยินเสียงร้องเขาหรือเปล่านั่นแหละเราถึงต้องเข้าไปฟังในเรื่องถึงเราเองพร้อมยังกูจะไปสอบปากคำมันเลยเนี่ยมึงก็ตายไปแล้วสิ ไอ้เหี้ยกราฟ ยิน พุ่ง ดีด้วยนะครับสารวัตรรอดมาคุยกับผมได้แผลลึกไหมครับเสือ จริง ตำรวจคนนี้แม่งใจร้อนจริงเลย นี่ขนาดนี้ ใช้ได้เลย มีเรื่องอะไรอยากจะคุยด้วยป่ะ มึงไม่ต้องจะพูดอะไรมึงก็พูดไปเลยดีกว่าเอาไว้ว่ามึงจะสารภาพหรือไม่สุดท้ายหลักฐานก็ทำให้มึงยอมรับความจริงอยู่ดี ถ้าเอาเรื่องนี้นะครับสารวัตรผมมีอยู่เรื่องหนึงสารวัตรจำหมูเรื่องได้ไหมตอนที่ผมเอามีดแทงลงมาเนี่ยนะแล้วค่อยๆกรีดออกมาว้าผมก็ค่อยๆแล่ออกมาแล่เอาหนังร่วงของมันเนี่ยครับโยนลงไปในชักโครกเสียงมันแล้วแต่ว่าเสียงมันอะร้องโหยหวนเหมือนหมูในโรงเชื่อไม่มีผิดทำดูดีๆเดี๋ยวมันมีกล้องอยู่ในหูผมอยู่เลยครับ
งใจในตัวผมไหมทำทุกอย่างอยู่ในการ์ตูนหมดเลยนะผมทั้งเอามีดฉีกเป็นดาฆ่าแฉกกลับหัวทำไมไม่พอทำไมก่อนที่ตีหัวมันนะผมก็ดูเลยเทียบแล้วเทียบอีกกับในการ์ตูนเนี่ยต้องมันตรงกันหรือยังคือเล่นเข้าไปผมก็ตีไปป๊อกหัวแรกหัวแม่งสะบัดแต่ยังไม่แตกป๊อกอะไรทีนึงแต่ว่า ไว้นานจัด ทีเดียวมึงแตกเว้ยแต่ว่าแตกนะคือที่แบบ เฮ้ยสิกูบอกอะไรให้นะไม่มีใครภูมิใจในตัวมึงทั้งนั้นนะอ๋อเลยอย่าง ไอ้ศาสดาของมึงแม่งผิดหวังกับมึงมากเพราะผลงานมึงแม่งปวดศีรษะ ไม่ผิดหวังได้ไงวะมึงพูดออกมาได้ไงมีสารวัตรเวรมันไม่มีแต่ตำรวจแบบนี้เรื่องแบบนี้ต้องมีในคอร์สอ่ะไม่จริงไม่จริงได้ไงวะนี่จะอยู่ภูมิใจในตัวเราด้วยดีๆก็เก็บพกไปไหนก็ไปกันไงเดี๋ยวน้ำลายฝ่ายตำรวจเวร เชี่ยขิม อยู่กลายเป็นเด็กเลยอย่า กูว่ามึงเลิกแพร่มดีกว่าต้องมีเวลาไปแพร่มในกูเยอะเลย บอกมาเลยนะนี่มันจริงได้ไงวะนี่มันจับได้ทีวีก็กูอ่ะ เหี้ยตายเหี้ยอะไรจากแม่งมึงเนี่ยไอ้ยิมเนี่ยเหี้ยจะคุยซะหน่อยไม่ได้เลย กลับอีกแล้วเห็นกล้องรูปไปชนจนหน้ามันจะหลุดออกมาแล้วเนี่ย กลับดึกหลายวันเกี่ยวกับพ่อแม่บ่นแล้ว แล้วเป็นไม่คิดว่ามันง่ายไปเหรอทุกอย่างมันดูลงล็อกหมดเลยอะ ก็ถ้าแพรคิดว่ามีอะไรผิดปกติมันก็คงมีเองแหละเฮ้ยง่ายแล้วอ่ะงั้นขอกลับก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาช่วยแต่เช้าเลยเดี๋ยวนะแก แม่จริงเปล่า จะให้เป็นใครล่ะ ก็ตอนนั้นสันนิษฐานแล้วว่าแบบ มันไม่กลับอีกเหรอ อาจจะเป็นตัวร้ายได้ ดูอะไรอีกนิดหน่อยเดี๋ยวจะกลับ ว่าแม่จริงแหละ มันบอกว่าก็ถ้าคิดว่ามันแปลกมันก็แปลกเองแหละแต่ว่ากูจะกลับบ้าน กูไม่ช่วย โอเค ถ้าลำบากใจเลยก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าตอบมาแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่ก็พอ นี่ดีกว่าขิง ตกลงไหม อย่าไปกดดันเนี่ย คือพี่พยายามคิดมาตลอดเลยว่าทำไมพี่ชายของแพรเขาถึงเอานักเขียนการ์ตูนสายหวานและทีเคคิวฟิตมาเป็นที่ปรึกษาข้างตัวแต่พี่ไม่รู้อะไรเนี่ยนอกจากว่าคุณเคก็คือมิสคิวเรียบร้อย เนี่ยแม่ อย่างนี้ก็ถึงเวลาที่มิสเตอร์คิว ก็หลอน เขาจะต้องเปิดตัวกับแฟนคลับแล้วสิ บอกมาเนี่ยที่ไม่บอกว่าจบแล้ว มันมา เต็มที่เลยนะครับทุกคนร้านแม่ผมเองยันหวาน เฮียเสียกันวา แม่โอ้โหพวกหนูเนี่ยมันน่าที่จะมาเรียนทำผิดไหมแต่ว่ามาด้วยนะแม่ดูดิโตขนาดนี้ยังสวยอยู่เลย
หวังเนาะแซวเว้ยอย่าแซว ท่านชัยวัฒน์ปากวายมาแสดงความยินดีกับสารวัตรติดคดีดังระดับประเทศได้ครับ อีกไม่กี่ปีน่าจะตำแหน่งแซงที่แล้วมั้งฝากให้ปรับตัวหน่อยแล้วกันนะ ยิ้มธุรกิจจัดเลย เหมือนแซ่อีกไม่นานเดี๋ยวตำแหน่งก็คงแซ่พี่ต้องมั้งก็คือตอนนี้ตำแหน่งสูงกว่า ครับ ตัวเดี่ยวมา เชิญนั่งเลยครับอันนี้ร้านแรกเลยแบบดูแลเต็มที่เลย เดี๋ยวไปสารวัตร ยืนเลยครับไหว้เลยพี่ครับ อะไรก็ได้ ได้เลยครับ เฮียก็ค่อยแตะแล้วมันขนลุกอะไอ้เฮีย ได้เราหมูหน่อย แต่ธุรกิจ อะไรก็ได้ ยิ้มธุรกิจ คือแต่แบบไม่ใช่อะไรก็ได้อะแต่พูดว่าอะไรก็ได้ เคยกินหรอ อะไรก็ได้ กินไม่ค่อยหม คนเรา อะไรกิ้วนี่ MVP ของเราต้องชิ้นใหญ่หน่อยขอบคุณมาก เป็นคนของอายตีนั่นน่ะ ใช่ใช่ใช่ เราไม่มีทางติด แต่งงว่าเขามาเขาไม่กลับ ป่วยโยมาก เรามากินด้วยไงเมื่อกี้ อ้าว โย พวก ชว เรา นอยู่ ฉลองให้เคหน่อยหมดแก้วเว้ย ถึงแบบอยู่เขารู้สึกผมที่เฉยเลยว่ากินเลี้ยงที่ไหนน้ำใจเฉยเลย ก็เขาคุยกับนบแหละมั้งคุยกับนิโอ แม่งเลยดูเจือนเลยตอนนี้กูดูนี่มีแฟนเตอร์ อันเดอร์ มึงหนีออกมาทำหน้าที่อะไรคนเดียวอ่ะเท้าบอกมาสู่การนี้หน่อยทีไรมันกัน นี่สเต็ป thank you งานก็จบแล้วคดีก็ปิดแล้วมึงก็ทำหน้าเครียดเหมือนมึงกำลังจะไปจับใครสักคนได้ปะวะ ถีหน้าเราจะ เฮียทำอะไรของมึงวะเนี่ย เพราะถ้ามึงไม่ยิ้มเนี่ยกูจะเครียดตามมา ยิ้มหน่อยเพื่อน เดียวเรา ยิ้มหน่อยเพื่อน จะทำเหมือนในบอสเลย บอสไหน บอสมสว อ๋อ มันเคยท จะมือ ทำงี้เลยเหรอเดิน ำไม่ตอนนั้น ยิ้มเลย เพื่ เพื่อน มันก็จับแบบหน้าบึ้งอ่ะมันก็จับยิ้ม เราเลยคุโรสกิอิจิโกะ ไอ้คิมนี่เป็นรู้จักเคได้ไงวะไม่มองแบบเหมือนเป็นศาสดา เดี๋ยวน่าจะมีบอก เฮ้ย เย็นหนุ่ม ยังบ้าจัด คุโรสกิ อากาศข้างในมันอึดอัดมากเลยใช่ไหมครับ โอ้โหรัวๆเลยว่ะ คือ มีแต่ ผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งครับเท่านี้คุณไม่โดนจับมีอะไรต่อไปเลยครับผมช่วยทันนะครับ จะให้ผมเรียกคุณว่าเคหรือมิสเตอร์คิวนี่คุณต้องการอะไรผมแค่อยากต้องการสั้นๆเองในงานแบบของงานในคอร์สผมไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ครับขอโทษครับคุณเคครับ ถ้าคุณเลือกจะนิ่งเฉยแบบนี้เนี่ยสุดท้ายคำโกหกมันก็จะกลายเป็นความจริงเพราะคนที่รู้ความจริงอย่างคุณเนี่ยเรื่องที่จะไม่พูดอะไรเลย ว้าว สร้างกฎประกาด้วย อย่าลืมนะครับว่าพ่อคุณต้องเจออะไรมาบ้างแล้วก็ครอบครัวของคุณเนี่ยเขาทำเพราะอะไร เหลาสุดเลยว่ะ นึกไม่ออกสิครับ เ
ตอนนี้คุณปล่อยกินใส่อยู่ในคอร์สออกมาคุณต้องทำยังไงเฮ้ยทำอะไรวะผมยังไม่ทำอะไรเลยนะครับสารวัตรผมแค่พูดความจริงหรือว่าในประเทศนี้เนี่ยการพูดความจริงมันเป็นสิ่งที่ผิดอ่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับที่เคเขายังไม่รู้อย่างเช่นเรื่องของพ่อสารวัตร สักทีเนี่ยสอง หลายข้อเลย ก็เก้าอี้เหรอต้องซัด แกรู้ตัวใช่ไหมว่าแกที่ทำรู้ครับพวกผมทำผิดหน้าที่ของแกคือการบังคับใช้กฎหมายไม่ใช่ทำตัวเป็นนักเลงซะเองและอย่างแรกที่แกควรจะทำให้ได้ก็คือหัดควบคุมอารมณ์ของตัวเองอย่าให้ใครใช้มาเป็นจุดอ่อนเล่นงานไม่ได้ง่ายๆแบบนี้ ผมขอโทษครับอาผมสัญญามันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก มีคำสั่งพักราชการแกชั่วคราวและแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงมีผลบังคับใช้ทันทีอาพยายามช่วยแกแล้วนะครับแต่คลิปแกคงต้องถามว่าไม่พูดอาปกป้องแกได้จริงเอาสารวัตรมือเป็นไงบ้างอ่ะได้อยู่อ่ะกินข้าวแล้ว ได้อยู่แบบคุ้มอะ กินข้าวรู้เปล่าผมลองนะ เขียวแดงด้วย โดนทำงานนะครับโอเคเลยกูว่าเฉยๆนะก่อนหน้านี้กูไม่ได้พักเลยอะตอนนี้ปิดไปเลยแล้วไม่เหมือนได้พักก็ไม่พอแล้วพอพักงานแล้วอะมึงไม่อยากไปที่ไหนหรอกนะมึงว่างปะล่ะทำไมวะไปเพื่อนกูเลย แล้วเพลงต้องมาตอนต่อสู้เลย ฝึกไว้เดี๋ยวผมจะเจอพวกโครงนี่ ฝึกไว้ ดูแม่งได้พร้อมยังไม่พร้อมก็เจออย่างเงี้ย ตึงว่ะ เฮียไปโชว์ใส่เลย แขนเลยครับ ไอ้เฮีย ตึงฮะมีปืนไหมมา ฝึกทุกศาสตร์เลยวะ เหยียดแขนให้ตึง ยิงฟันเทควันโด โน้มตัวเองหน่อย
สูตรหน้ากับสูตรหลังตรงกันตรงแล้วเอานิ้วเข้าไกลเลยโอเคเหนียวไกลได้เลยช่วยด้วยจับไว้ช่วยแบบ เอโดแม่นด้วย แรงแบบย้อนกลับรับให้ บอกแล้วง่ายนิดเดียว ยิงแล้วยิงคมเลยนะที่ลงกลางเป้า เฮ้ยมันดูดบ่อยจังวะ คือ EP นี้เหมือนมันเสี้ยนอะเครียดมานานอะ ไม่แต่ว่าเวลาจะคุยอ่ะคือถ้ามึงเลือกจะคุยอะไรกันอ่ะกูก็คุยตอนนี้แหละตอนซูบอ่ะหมด ก็กินข้าวไม่ได้ กินข้าวมันยังไม่เปิดใจเลย คือถ้าอย่างเงี้ยคือเปิดหมด นี่เดี๋ยวนี่อะไร เฟี้ยวจัด สูตรได้ยิบ สูตรเลย รู้จักอีกปะเพื่อนพวกกู น่าจะเคยเจอนะ เจออยู่ทำไมวะมันสูตรนี้เหรอ ไม่รู้แม่ง มันไม่ค่อยพกไปแช็กอ่ะแม่งส่งจุดต่อ แม่งไปเอาวิธีนี้มากูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เนี่ย โรงเรียนมีไหมเนี่ย ส่งข้อความมาหาครู มีผู้ชายมันเข้าใจได้บางทีมันก็อย่างเงี้ยแหละลมแรงอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ เฟี้ยวนี่หว่า ว่าโรงแรมก็ได้อยู่ นิดหน่อย ใช้ได้เลยคบกันได้ แล้วมึงมีปะเนี่ย เนี่ย มีปะ สูตรนี้ ก็กูบอกอยู่ว่าอีกเพื่อนกูอีกเพื่อนกูสูตรนี้ได้ นิดหน่อยกูก็พอมีของไว้ถึง วันจันทร์นี้กูโดนสอบวินัย แต่ไม่ได้ทำนะ แต่เข้าใจ กว่าจะโดนสักอาทิตย์ นี่ของเหี้ย เอาจริงว่าตอนมึงพูดไม่ได้ทำเหมือนมึงร้อนตัวไม่ได้ทำวะ เปล่าครับ เปล่าครับ ขอโทษนะมึงไม่ขอโทษแล้วนะมันไม่ใช่ความผิดมึงเอาจริงปะหมักไส้แม่งอยู่แล้วผมนึกย้อนดูนะแม่งปั่นหัวให้กูกับน้องกูต้องมีปัญหากันก่อนตีนเหรอหลายรอบแล้วไอ้ซัด ไม่ใช่ไอ้ซัดด้วยเลย กูเห็นไหม ไม่ใช่ไอ้สัตว์ไอ้ซัด ไม่วะ ราศีพูดคำหยาบไปแล้วถึงแบบมันเข้าปากมัน เข้าปากนี้คือ มันไม่ทื่อมันไม่อะไรเลย คือตั้งแต่กูมึงไงกูว่าฮาวเลย ไม่ธรรมชาติสุดๆเลยแบบ ครับ กูก็หมั่นไส้แม่งอยู่แล้วด้วย มึงคิดว่าในคอร์สอะ หลายรอบ ยี่หลายรอบแล้วฮาจริง อะไรสวะชิบหาย ตำรวจอะมันตัดสินตามความรู้สึกไม่ได้หรอกไอ้ทีมแม่งไม่ยอมรับสารภาพหมดแล้วแล้วหลักฐานทุกอย่างก็ยืนยันว่าแม่งนั่นแหละเป็นเนคอนโอเคตอนเนี้ยเรื่องทุกอย่างแม่งจบแล้วนะเว้ยมึงอะก็ต้องก้าวไปข้างหน้าต่อแล้วก็ไม่ต้องหันหลังกลับมามองแม่งอีกแน่ดิกูคงไม่กลับไปว่าในคอแล้วล่ะ เอาไอ้เฮียซิงอีกปลาลงพร้อมกันด้วยไอ้ที่ตอนแรกกูเห็น October กูลืมเว้ยตอนแรกกูนึกว่า October มันแปลว่าธันวาคมไอ้สัตว์กูก็นึกว่าหมายถึง Day Off เลยอ๋อทัน ตอนแรกนึกว่าอย่างนั้นลืมไป October มันตุลาไอ้สัตว์จำผิดอ๋อ
ซูล่าคือในเรื่องอซูล่านี่มันเอางานของมิสเตอร์คิวไปวาดใหม่เนี่ยหรอ ไม่ใช่เหมือนอาซูล่าส่งข้อมูลมาให้ส่งใช่เหมือนที่มันเป็นตามรายชื่อออกโตเบอร์อะไรเมื่อกี้มันเป็นเหมือนยูเซอร์ที่เขาส่งข้อมูลมาให้แล้วมันก็เอามาวาดถูกก็มันติดเครดิตไว้ให้เล็กๆเพิ่งมาสังเกตว่าแบบตอนที่เกิดขึ้นทุกตอนเป็นของเครดิตอาซูล่าหมดซึ่งมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมบางอย่างไอดิวมันถึงจำไม่ได้นะอันนี้คือในมุมกูนะเพราะว่าไอดิวมันเรื่องพวกนี้มันไม่ได้คิดเองทั้งหมดมันถูกส่งข้อมูลมาเพราะงั้นแบบมันทำตอนนี้เสร็จปุ๊บมันก็อาจจะลืมไปแล้วแล้วก็ต้องไปดูตอนใหม่ที่คนส่งข้อมูลมาให้ใหม่แต่ตอนนี้สิ่งที่ติดในใจก็คือที่คิมมันสักที่นิ้วคำว่าทิวเดย์มันคืออะไรเลยซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้คำตอบเฟี้ยวเฉยๆป่ะเป็นเฟี้ยวอ่ะเพื่อนเป็นไปได้ปะเป็นไปได้แต่มันแบบมันทำท่าเนี้ยที่ได้ข้อมูลมาจากแฟนๆเอานิ้วแบบไว้ที่แล้วที่จะใส่ยูเซอร์เล็กๆตรงหน้าทิวเดย์เขียนทิวเดย์กูขอคิดก่อนมันทิวเดย์แต่ว่าคือตอนนี้มีเรื่องแปลกนิดนึงว่ะก็คือมึงจะหายใจจนวันตายก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรยังไม่รู้เลยแต่ท่าแม่งมาแล้วตอนนี้คือพี่พยายามติดต่ออาซูรานี่เป็นหลายรอบแล้วนะแต่ไม่ได้รับการตอบกลับพี่เลยอยากจะรู้ว่ามันมีในคอร์สตอนอื่นไหมที่ได้ข้อมูลมาจากอาซูราคือพี่อยากหาในคอร์สไฟที่หายไปใช่ไหมพี่เดี๋ยวหนูช่วยขอบคุณมากนะไม่เป็นไรค่ะหนูก็มีเรื่องอยากให้พี่ช่วยเหมือนกันเรื่องอะไรพี่ไม่ต้องกังวลเรื่องอาซูรานะหนูอ่ะโพสต์ในกลุ่มแฟนคลับในครอสแล้วมันต้องมีแฟนคลับสักคนเนี่ยที่มีไฟล์ตอนเก่าๆอ่ะเดี๋ยวหนูรีบกลับไปเช็คให้เลยแต่จริงพี่ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นหรอกเรื่องที่พี่กังวลก็คือเรื่องที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าพัดรู้นะโกรธพวกเราตายแน่คุณชายนาชาใช่ไหมครับครับผู้ต้องหาอนุญาตให้คุณและผู้ติดตามเขาเรียกได้เลยครับเชิญเลยครับผู้ต้องหาตัดสินใจเองได้เลยเหรอก็เลือกที่จะออกมาหรือว่าไม่ออกเลยแบบมีคนมาหาเนี้ยจะออกมาคุยมันก็ยื่นรีเควสไปว่ามีคนอยากเจอไอ้เจ้านี่ก็กดแอปพูฟแล้วก็กลายเป็นมีตติ้งใช่แต่เมื่อแอปพูฟก็แคนเซิลไปจบดีใจมากเลยนะที่คุณมาหาหนูอยากสัมภาษณ์เกี่ยวกับกราฟแม่งเต็มตลอดอ่ะไม่ได้คุยกูจะคุยแต่เขาคนเดียวไอ้เชี่ยเต็มกราฟงั้นผมจะขอถามคุณตรงๆนะครับคุณไม่ได้ทำคนเดียวใช่ไหมความศรัทธามาเบี้ยวเลยกูต้องไปตีควาอย่างที่ในคอร์สทำทำตามมันเลยภูมิใจในตัวผมนะรู้ภูมิใจแน่เลยใช่ไหมคุณก็รู้จักอาสุราใช่ไหมครับไม่เขียวอยู่ดีก็เขียวไอ้เติร์ดกราฟแม่งคือสุดลงสุดว่าจะใช้ในคอร์สตอนที่เท่าไหร่แล้วก็ตอนฆาตกรรมนะครับใครเป็นคนช่วยมันคิดผมเป็นเพลงสะเก็ดไฟขู่แล้วเว้นสลุนเลยแบบปลิวไปแล้วก็ปลิวไปแล้วปลิวไปส่งต่อการเผาไหม้อย่างไรเข้ากันขาดหนักหลุดจัดนะผมก็แค่คนสงสารนะครับจะหลุดจะรั่วก็ตัวผมนะฮะ
ไอ้ครับหมดเวลาเยี่ยมแล้ว ดุจัดเลยวะ มึงควรจับแต่แรกแล้วตั้งแต่แม่งทุกกระจกอะ เนี่ยตั้งแต่ผม เป็นเพียงสเก็ตไฟ ผมเป็นเพียงสเก็ตไฟ ปลิวไปแล้วก็ปลิวไปแบบว่าแม่งต้องมีจุดไฟไหม้ใหญ่ๆตัวการหลักอยู่ มันจะสองคนนี้แหละ มันเป็นแค่สเก็ตไฟ มันจะสองคนนี้แหละไอ้ดูไอ้ตีนั่นแหละไอ้สัตว์ดูมันดูบุหรี่กันดิ คนตายที่สามารถบอกนะครับ กูว่ามันต้องมีบ้างแหละไฟอะ บังเอิญมาหาทั้งคดีสถาบันการเงินไทย Investment เหมือนกันเหรอ ครับ คดีมีคดีเก่าที่อยากจะเทียบเคียงนิดหน่อยครับแต่ถ้าพี่ต้องใช้เนี่ยเดี๋ยวผมให้นกมาดูวันหลังก็ได้ครับ สารวัตรช่วงนี้ฝากดูน้องสาวกับคุณเคให้ดีหน่อยสิครับพอดีมีรายงานหนังที่วันนี้ว่าคุณเคกับน้องสาวของคุณเนี่ยแต่ทำเรื่องเยี่ยมชิงในเรือนจำอีกอย่างนะพี่ได้ยินมาว่าคุณเคเคยเป็นผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งไม่ใช่หรอ ถ้ากูขอถามว่าการไปเยี่ยมผู้ต้องหามันผิดอะไรวะ พี่จะเป็นห่วงไหมพี่ไม่อยากให้ ไม่ เรื่ คือ มันวุ่นวายใหญ่โต ตอนนี้มันมีมูลอยู่แล้วว่ามิสเตอร์คิวอาจจะเป็นแบบตัวการเป็นตัวการไปหาฆาตกร อ๋อไม่อยากให้ ก็ถือเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย ไม่อยากให้ไปเองเลยที่ไม่ผ่านตัวกลางจริงๆแล้วมันควรมีตีอยู่ด้วยนะ ใช่เหมือนจะไปสื่อสารอะไรบางอย่างไปสั่งการไปอะไรอยู่ได้ ส่วนถ้าน้องสาวไปนี่ก็คือกลัวจะข่าวไปถึงพี่อ๊อฟอีก ใช่ ให้ฟังนะยังไงเรื่องนี้เราก็ต้องบอกให้พัก แต่ถ้าบอกเมียเขาต้องโกรธมากแน่เลย แต่นี่มันเรื่องของขาดตายไงแพลวถ้าเกิดมันเป็นตอนที่ 20 จริงๆ ยังไงพันก็ต้องรู้ มันจะได้ไปอยู่ฆาตกรทันยังไงก็ต้องบอก แต่ทำอะไรไม่เรือนจำอ่ะ ใจเย็นใจเย็น พันต้องฟังก่อนนะ ฟัง ตอนเดินกูขอโทษเลย แต่คือที่กูต้องไปอ่ะเพราะว่ากูได้ข้อมูลมาไง บางทีมึงก็ทำให้กูคิดนะว่าคนที่ไม่อยากให้เรื่องบ้าๆนี่แม่งจบอะก็คือ เฮี้ยมอย่าพูดงี้ดิพัดสาดเลย มึงไม่อยากให้คนตาย สังเวยการ์ตูนโรคจิตของมึงไปเรื่อยๆกูพูดถูกปะ ไอสัตว์ไม่ถูกเว้ย พวกหนูแค่ไปหาความจริงกัน อย่ามาพานจะพี่เคแบบนี้นะ ส่วนแกเงียบไปเลย แกเป็นแค่แฟนคลับการ์ตูนบ้าๆของมัน แล้วก็พร้อมให้มันปั่นหัวอยู่ตลอด แล้วก็ถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือ แกไม่ใช่นักตำรวจ ไม่ใช่นักข่าว สิ่งที่แกเป็นอ่ะคือเด็กไม่รู้จักโต ในสายตาเฮียหนูไม่เคยทำอะไรได้เลยเฮียไม่เคยเชื่ออะไรในตัวหนูเลย พูดไม่คิดอะกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่า ช่วงนี้อารมณ์ขึ้น จริงๆควรจะใจเย็นๆหน่อยนะไอ้เฮี้ยมัน ท่านผู้ชมครับทุกพิเศษของเราวันนี้เป็นเรื่องราวของอีกหนึ่งคนที่ทุกคนรอคอย เจ้าของคดีที่ฝากแผลไว้บนหน้าของผมสารวัตรก็รู้ไปแล้ว ไอสัตว์กูนึกว่าเนี่ยเบคแฮมมาไอ้เหี้ย ฟังแผลไว้บนหน้าเอาโมแล้วตัดมาคือ กูนึกว่าเบคแฮมออกสื่อ คือรู้เลยว่าตัวนี้ลูกแบบฉุนจัดอ่ะ แต่ตอนนั้นทะเลาะกับเซอร์เล็กอะ อ๋อ รู้เลย ที่ทำให้คุณใหญ่รอดคุกแต่ตัวเล็กตัวน้อยก็ตกเป็นแผลรับบาดและทำให้หลายครอบครัวต้องสิ้นเนื้อประดาตัวจนทำให้ต้องเลือกจบชีวิตเพื่อหนีปัญหา โอ้ยสัตว์ มึงเปิด ฆ่าใครไม่ มึ ได้ งเปิดไฟหน่อยก็ได้ที่อยู่บ้านอ่ะ กลัวเลย เปิด เดี๋ยวมันมาฉุนอะ แล้วแม่งตีจนนิ้วแม่งไม่รู้ว่าเลือดออกเลยอยู่ จริงป่ะฉากเนี้ย ที่มันลงในทวิตอ่ะตีจากช็อตนี้แหละ
มึงรู้มาตลอดใช่ไหมว่าพ่อมึงเป็นคนทำร้ายครอบครัวกูมึงจะเกลียดพ่อกูหรือมึงจะเกลียดกูเข้าใจเกลียดสิ่งที่เขาทำมากกว่ามึงเป็น100 เท่าและความเกลียดนั้นอ่ะมันทำให้พ่อกูฟื้นขึ้นมาติดคุกป่ะหรือมันทำให้พ่อมึงดีขึ้นป่ะมึงรู้เรื่องพ่อกูตั้งแต่เมื่อไหร่ที่มึงตามกูอ่ะพ่อครับผมขอโทษนะครับที่หายไปหลายวันนะครับพ่อเป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับกินข้าวแล้วใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวผมเช็ดตัวให้นะครับกูรู้ว่ามึงปิดบังอะไรอันนั้นกูเข้าใจเพราะถ้ากูเป็นมึงกูทนไม่ได้แบบมึงอะไรที่กูเลือกมาเป็นตำรวจนะเพราะกูจะได้ย้ำเตือนตัวเองทุกวันเพราะกูจะไม่ทำพลาดแบบเขามึงอะเลือกที่จะทำอะไรนอกจากจมอยู่กับอดีตป่ะซึมเลยแบบเล่นดีเกิน ตีเขาจะเอาคือรู้เลยมัน ขอบคุณนะที่มา ทำแบ็คกราวด์ดีๆอันเนี้ยแบบเหมือน แน่ใจอะ จริง แพลว ๆมันก็เป็นบทตำรวจแหละ แต่ว่าถามว่าประวัติของพัดอะมันก็ไม่ได้มีใครแบบ จากตรงนี้ก็ แต่ง รู้ ขึ้น แล้ว มา ว่า ถูก ข้า ปะ งในไม่ใช่คนดี เอง แน่อะ ตีมันก็ต้องปั้นแบ็คกราวด์ขึ้นมาเองซึ่งไอเดียมันก็ช่วยทำแหละซึ่งกว่ามันทำได้ แต่ ดี ถ้าเราไป มาก หาข้อมูลอะ ไม่งั้นมันเล่นออกมาแบบ ได้ นั้นไม่ได้ ว่า อืม มันยังไม่จบอะแล้วว่าก็คุ้มที่จะเสี่ยงนะดูดิไป โจ๊ก อย่างแรกเลยมึงต้องเลิกกูอะ เอ็นเครดิต ปล่อยตัวเองให้ไหลไปตามแรงแล้วพอมันเกิดมึงค่อยสอบกลับมันไปเลยนะมึงต้องมองให้ชัดอย่าก้มหน้าหลบตาเพราะถ้ามึงหลบตาเนี่ยมึงก็จะมองไม่เห็นศัตรูตัดไปที่เป้าหมายตรงหน้าติดสะโพก ตีหน้าเซียนนะ หน้าเซียนจริง หน้าเซียนสอนเลยไอ้เหี้ย ก็จะมีฆาตกรอยู่ประเภทหนึงไหมที่เรียกว่ามาสเตอร์มายด์คือผู้บงการแล้ว ผมเข้าใจความรู้สึกของพี่ชายที่ไร้ความสามารถในการปกป้องน้องสาวดี เอาแค่เฮียดิ ที่ดีที่สุดแล้วการที่มึงเข้าไปเยี่ยมมันวันนั้นน่ะมันคือการเข้าไปสั่งเสียให้มันตายเพื่อตัดไม่ให้สาวมาถึงมึงตำรวจทั้งโลกไม่ต้องคงคิดอย่างเงี้ยแล้วตัวมึงอะชิวคุณฆาตกรอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรียบร้อย
EP 3 ถึง EP 5 จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม สตรีนกี่ชั่วโมงคลิป น่าจะสองครึ่ง เกิน2แน่นอนนะ ก็ตอนท้ายเงี้ยคือกูชอบมากเลยตีแม่งถ่ายทอดอารมณ์ดีมากๆฮะ พอดไปก่อน พอดก่อนไอตีมันถ่ายทอดอารมณ์ดีมากๆไอ้ที่คือ ก็พากูซึมไปด้วยซึมเอาถือว่าเอามากๆ ดีมันไม่ต่อยเลยนะดูผู้ใหญ่ดิ ซีนนั้นตอนกูดูน้ำตากูจะไหลอ่ะ พูดจริงๆแม่งแบบแม่งซึ้งอ่ะน้ำตาซึมจริงๆอ่ะแต่ดูกับเพื่อนมันไม่ซึมหรอกแต่คือพอดูคนเดียวแม่งแบบรู้สึกว่าเล่นดีทั้งคู่เลยเรียกว่า หลังจากตอนที่5แล้ว6 7 8 9 10น่าจะเข้มปัดเนื้อเรื่อง คือกูบอกเลยกูถ้าเท่าที่กูรู้นะคือเหมือนความแบบชิลๆสบายๆอ่ะ EP เนี้ยน่าจะเยอะสุดละแบบหมายถึงว่าตั้งแต่1 ถึง 5มาน่าจะหมดละที่เหลือคือเข้มปัดเลยเนื้อเน้นแม่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนเต็มแล้วโอ้โหคือหมายถึงซีนฆาตกรรมทุกอย่างฟิลเหมือนไททันอ่ะเพราะว่ามันเครียดมาใช่ไหมอยู่หลังกำแพงอ่ะแต่ตอนมึงไปเจอทะเลแล้วรู้ว่ามีมาเลอยู่ฟิลนั้นเลยฟิลแบบเปิดอีกซาก้าเลยเข้มหลังนี้เข้มชัวร์3 ตอนนี้เราได้ข้อมูลคดีเพิ่มมาตรงไหนบ้างจาก2 ตอนแรกโอ้ถ้าจาก2 ตอนแรกก็เยอะนะก็เยอะได้รู้เรื่องพ่อติแล้วแล้วก็ได้จับคิมได้ได้รู้ว่าคนที่เป็นคนแบบฆ่า3 คนที่ผ่านมาคือใครจับคิมได้แล้วก็ได้รู้ต่อว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่คิมอาจจะยังไม่จบอาจจะยังมีอีกตามข้อสงสัยยังไม่บอกแต่ต้องมีแหละเพราะว่าคิมเป็นเพียงแค่สะเก็ดไฟใช่มีอสุราอีกแล้วก็พี่ออฟนี่กูเห็นตัวอย่างตอนต่อไปนี่เริ่มเอาเยอะแล้วนะเอาเยอะเอาเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนั่นแหละตอนนี้ก็จะเป็นบทสรุปคร่าวๆได้อะไรมาเพิ่มจาก2 ตอนแรกก็รู้สึกว่าเป็นเนื้อหาค่อนข้างเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้เตรียมใจไว้ทุกคนนะอะไรนี่มันค่อนข้างเข้มแล้วมึงบอกให้เตรียมใจไว้คือแล้วมันจะมีพลิกคดีที่ต่อนิดนึงกูว่ากูดูแบบพวกหนังการ์ตูนแบบที่แม่งเข้มๆมาเยอะกูว่าเรื่องเกี้ยนี้มันก็เอากูอยู่อ่ะเนี่ยเข้มอยู่อ่ะมึงดูมันพูดดิกูว่าไอ้ดิวเป็นตัวร้ายไม่เกินเหตุอ่ะมึงว่าตอนต่อไปเนี่ยแบบทัศนคติของความยุติธรรมแบบที่มันต่างกันน่ะของพัดกับเคมว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรปะคนเห็นว่าความคิดที่ไม่ลงรอยกันใช่ปะที่แบบ2 คนนี้มันคิดมันมีมุมที่ไม่เหมือนกันสักทีเดียวอยู่มึงว่ามันจะส่งผลอะไรใหญ่ๆไหมกูว่าเป็นอยู่แล้วไอ้ติรักความยุติธรรมพยายามทำดีเพื่อลบมลทินของพ่อตัวเองส่วนไอ้ดิวก็คือเพราะว่าพ่อตัวเองโดนกระทำก็เลยรู้สึกว่าโลกนี้มันมีความแบบอยากให้คนที่ทำผิดเนี่ยได้รับโทษอาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ในกฎหมายสักทีเดียวเพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นคือมันก็ไม่อยากให้เกิดคดีขึ้นแหละแต่ว่าแบบมันก็มีความแบบยังไงก็ได้แต่มึงต้องได้รับโทษประมาณนั้นจริงๆแล้วมันคงอยากให้ได้รับโทษกูคิดว่าตอนแรกมันอยากให้ได้รับโทษแต่เนื่องจากความยุติธรรมไม่มีมันเลยว่าในคอร์สขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการของตัวเองคิดว่าตอนต่อไปมันจะฉุนแรงปะกูว่าเคยไปฉุนในท้ายเพราะว่าถ้าดูจากตอนต่อไปมันยังช่วยน้องไอตีอยู่เลยเพราะงั้นแบบถ้ามันจะฉุนจริงๆอ่ะมันอาจจะเริ่มแบบมาแบบขัดแย้งกันอ่ะถัดจากตอนที่6กูคิดว่าน่าจะประมาณตอนที่7ส่วนตอนที่8เนี่ยคือมันเตรียมจะเข้าไคลแม็กซ์แล้วน่าจะตอน7ตอน8ที่ขัดแย้งถ้าจะมีขัดแย้งนะใช่ไหมทีมแป๊บนึงกูกำลังนับตอนอยู่นะ6 7 8ก็ใกล้อยู่แถวๆนั้นแหละกูคิดว่าประมาณ8ใช่เพราะว่า7เนี่ยช่วย6เนี่ยช่วยน้อง7เนี่ยเริ่มมีมูลลึกเบาๆแล้วและ8ขัดแย้งโลกเริ่มมืดอ่ะกูบอกแค่นี้โลกเริ่มมืดแล้วส่วนโลกของใครโลกของเรื่องเฮียเนี่ยทุกคนเลยครับทุกคนแหละส่วน90เนี่ยก็คือจะได้มาเริ่มรู้ว่าตัวร้ายคือใครแล้วตอน10ก็คิดว่าหลังจากรู้ว่าตัวร้ายคือใครปุ๊บแล้วก็จัดการจบตอน10ทีมยังไม่รู้เลยมึงจะมาจัดการได้ไงก็มึงบอกให้กูคาดคะเนไม่ใช่หรือไงใช่โอเค
จริงๆเนื้อเพลงกูมีสปอยไว้นิดนึงในเนื้อเพลงลองไปตั้งใจอ่านได้ เนื้อเพลงสปอยไว้ ก็เรียกว่าสปอยไหมมันก็ บอกใบ้ บอกใบ้บอกใบ้ อะไร บอกใบ้ ประโยคอะไรนะฝีมือพวกเราเองผลงานพวกเราเอง แต่ลองไปดูว่าคำไหน มึงอย่าไปมึงก็ลองไปฟัง กูฟังแล้วไง ไม่หมายถึงว่าลองไปแกะแล้วแบบลองตีความแต่ละประโยค โอ้ยเดี๋ยวค่อยมาทำไอ้นี่ก็ได้คลิปสัมภาษณ์ทีมไม่รู้เผื่อมีเบื้องหลังเป็นยังไงเพราะว่าก็คงเห็นรูปไปแล้วว่าแบบเบื้องหลังมีทีม มีตีมีดิวมีใครอื่นอีกที่ตามที่ดิวลงรูปในไอจีนั่นแหละเผื่อถ้าคนสนใจมากๆก็เม้นต์มาได้จะได้แบบสร้างเป็นเซสชั่นพอดแคสต์สัมภาษณ์คุณทีมวุฒินันท์ว่าแบบการทำเพลงเนี่ยมีความยากลำบากแค่ไหนจุดเริ่มต้นของการทำเพลงเป็นยังไงและสำหรับเพลงแรกที่ได้ร่วมมือกับคนอื่นๆเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างถ้าสนใจก็เมนได้อะไรโอเคก็เป็นไงบ้างครับตอนที่3 4 5ทุกคนดูแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองเม้นต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้ครับได้ไม่อีกทีเราจะ6 7 8ไหมหรือจะเอาเพลงแล้ว6 7แล้วเป็น8 9 10แล้วแต่เดี๋ยวเราไปวางกันอีกทีเดี๋ยวเราเรียกชั่นเพลงให้ด้วยนะรอติดตามกันได้เลยรอติดตามกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันอีพีหน้าทุกคนบ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบาย